예, 오늘 로마서 먼저 읽겠습니다. วันนี้จะขออ่านในโรมก่อนนะครับ 로마서 1장 읽겠습니다. ขออ่านในโรมบทที่1ครับ 13절, 14절 먼저 읽겠습니다. โรมบทที่1ข้อที่13-14นะครับพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าอยากให้ท่านทั้งหลายทราบว่าข้าพเจ้าได้ตั้งใจไว้หลายครั้งแล้วว่าจะมาหาท่านเพื่อข้าพเจ้าจะได้เก็บเกี่ยวผลในหมู่ของพวกท่านด้วยเช่นเดียวกับในหมู่ชนชาติอื่นๆแต่บัดนี้ก็ยังมีเหตุขัดข้องอยู่ข้าพเจ้าเป็นหนี้ทั้งพวกอารยะและพวกอนารยชนด้วยเป็นหนี้ทั้งพวกนักปราชญ์และคนเขาด้วย 예, 우리가 이번 주 금요일 날, 토요일 날은 반카피에서 이제 푸원투어스 영화를 상영하면서 집회를 했습니다. ก็อย่างวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับในวันศุกร์และวันเสาร์เราก็ที่บางกะปิเราได้จัดงาน For Unto Us ขึ้นครับ 그리고 이제 노뿌리에서도 이제 그렇게 영화 상영하고 집회를 했습니다. แล้วที่ลพบุรีเองก็มีการฉายภาพยนตร์แล้วก็ได้จัดงานอบรมครับ 그래서 이제 오늘 오전에도 후원 형제 이제 간증했죠. อย่างเมื่อเช้าเองบัตเตอร์ฝุ่นก็ให้คำพยานครับ 오늘 이제 조금 전에도 이제 노뿌리 집회했던 거 이제 암자매 간증했고요. แล้วซิสเตอร์อัมก็ได้ให้คำพยานครับก่อนหน้านี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดงานอบรมที่จังหวัดลพบุรีครับ 조금 전에는 이제 제임스 형제도 이제 반카피에서 복음 전한 얘기를 했습니다. แล้วบัตเตอร์เจมส์เองก็ได้พูดเกี่ยวกับการเผยแพร่ที่บางกะปิครับ 사실 이제 제가 저번 주 일요일 날에 그 마태복음 6장 얘기하면서 ก็อย่างก่อนหน้านี้ผมก็ได้ในวันอาทิตย์ผมได้พูดในเรื่องของแมทธิวบทที่ 너희는 먼저 그 나라와 그를 구하라. 6ว่าให้แสวงหาแผ่นดินของพระองค์ก่อน 그리하면 이 모든 것을 더해 주시리라. และพระองค์จะเติมเต็มทุกสรรพสิ่งให้ 우리가 세상에 살면서 염려하는 것들 많죠. เราใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ครับเราก็มีสิ่งที่เรากังวลเยอะ 뭘 먹고 살까? ว่าเราจะกินอะไร 뭘 입고 살까? จะใส่อะไร 어떻게 자식들은 교육할까? แล้วก็จะให้การศึกษากับลูกๆยังไง 아니면 어떤 직장을 얻을까? แล้วจะทำงานแบบไหน 뭐 직장에서 쫓겨나지는 않을까? ฉันจะไม่ถูกไล่ออกจากงานหรอ 이런 걱정, 근심이 모든 사람들에게 있습니다. ความกังวลใจแบบนี้ครับก็มีกับคนทุกคน 사람들이 이제 그런 문제를 자기 스스로 해결하려고 하다가 อย่างผู้คนครับก็อยากที่จะแก้ไขปัญหานี้ด้วยตัวเอง 그 문제가 해결이 안 되면 깊은 절망 속에 빠져서 사는 경우가 많습니다. และถ้าแก้ไขไม่ได้ครับสุดท้ายก็จะจมสู่ความสิ้นหวังแล้วก็จะใช้ชีวิตไปด้วยความสิ้นหวังนั้น 그러나 이제 진짜 저에게도 많은 근심 걱정이 있었지만 สำหรับผมเองครับก็มีความกังวลใจมากมาย 그런 근심 걱정은 하나님께 맡기고 แต่ได้ฝากความกังวลใจเหล่านี้ไว้กับพระเจ้า 제가 복음을 전하고 사는 동안 แล้วระหว่างที่ผมก็เผยแพร่ข่าวประเสริฐครับ 하나님이 내게 있었던 모든 문제를 아름답게 다 해결해 주셨습니다. พระเจ้าก็ได้แก้ไขปัญหาให้อย่างงดงามครับ 그 하나님을 생각하면 너무 감사하죠. ถ้าคิดถึงพระเจ้าองค์นี้เองก็รู้สึกขอบคุณ 내가 만약에 복음을 전하지 않고 태국에 살았다면 ถ้าเกิดว่าผมใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศไทยโดยไม่ได้เผยแพร่ข่าวประเสริฐ 내가 이렇게 행복하게 살 수 있을까? ฉันจะใช้ชีวิตที่มีความสุขแบบนี้ได้หรือเปล่า 아마 지금도 이제 집도 없고 이제 먹을 것도 없어 지금도 걱정하고 살 사람인데 ก็คงก็ถ้าเกิดว่าไม่เป็นแบบนั้นนะจนถึงตอนนี้เนี่ยผมก็คงไม่มีบ้านไม่มีอะไรกิน แล้วก็ใช้ชีวิตที่มีแต่ความกังวลครับ 그러나 하나님이 이제 복음을 전하고 이렇게 살으니까 แต่เพราะว่าผมใช้ชีวิตด้วยการเผยแพร่ 지금은 이제 못 먹고 못 입고 이런 걱정 안 하고 살 수 있도록 하나님이 모든 것을 주셨습니다. พระเจ้าได้มอบทุกอย่างให้ผมไม่ต้องกังวลว่าจะกินอะไรจะสวมใส่อะไรครับ 뭐 제가 뭐 기름값이 없어서 이제 걱정하지 않고요. ผมไม่ได้กังวลว่าจะไม่มีเงินค่าน้ำมัน 복음을 전하러 가면 하나님이 그 모든 것을 다 주셨습니다. เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปเผยแพร่ข่าวประเสริฐครับพระเจ้าก็จะมอบทุกอย่างให้ 그래서 진짜 여러분들도 복음을 전하고 살면 여러분에게 있었던 모든 문제를 하나님이 해결해 주실 거라고 믿습니다. และผมก็เชื่อครับว่าถ้าทุกท่านใช้ชีวิตด้วยการเผยแพร่ข่าวประเสริฐปัญหาทุกอย่างพระเจ้าก็จะเป็นคนแก้ไขปัญหาให้ครับ
자, 그래서 이제 오늘은 이제 그런 부분을 더 자세히 얘기하기 위해서 이 로마서 1장을 몇 절 읽었습니다. ผมก็เลยวันนี้ครับเพื่อที่จะอธิบายในส่วนนี้อย่างชัดเจนก็เลยได้อ่านพระคำในโรมบทที่1ครับ 자, 하여튼 이 12월 이 달에는 하나님이 이제 그렇게 복음을 전할 수 있는 길을 많이 열 거라고 생각합니다. ผมเชื่อว่าในเดือนธันวาคมนี้เองพระเจ้าก็จะเปิดทางให้พวกเราได้เผยแพร่ข่าวประเสริฐในหลาย ๆ ทางครับ 뭐 이제 20일 날은 우리가 여기서 크리스마스 행사를 하고요. เพราะว่าอย่างวันที่20 เองนี้เราจะมีงานวันคริสต์มาส 21일 날은 이제 그 촌부리에서 크리스마스를 행사를 합니다. แล้วก็วันที่ 21 เองก็มีงานคริสต์มาสที่ชลบุรี 22일 날, 23일 날에는 이제 아누사거리에서 이제 장소를 하나 얻어서 이제 포원투어스 또 이제 집회를 합니다. แล้วก็วันที่ 22 23 เองเราก็จะไปหาสถานที่ที่อนุสาวรีย์แล้วก็จะมีการฉาย For Unto Us ครับ 자, 26일에는 이제 삼동에서 이제 크리스마스를 또 행사를 합니다. แล้ววันที่ 26 ก็จะมีงานวันคริสต์มาสที่สำโรง 아직 뭐 이제 정하지는 않았지만 ยังไม่ได้กำหนดอะไรอย่างชัดเจนนะครับ 뭐 어디서 누가 한다는 건 없지만 ถึงแม้ว่ายังไม่ได้บอกว่าเราใครจะทำอะไรที่ไหน 27일 날에는 좀 큰 장소를 얻어가지고 วันที่ 27 ก็อยากจะไปหาสถานที่ที่มันใหญ่ 우리가 여기 이제 20일 날 여기서 행사했던 것을 밖에서도 이제 하면 좀 큰 장소를 얻어가지고 하면 안 좋겠나. ๆแล้วก็ได้มีความคิดที่ว่าอย่างงานที่เราจัดที่นี่วันที่ 20 ครับไปจัดสถานที่ข้างนอกเพิ่มเติมอีกในวันที่ 27 그래서 이제 지금 어디서 어떻게 할지는 구체적인 것은 정하지 않았지만 ยังไม่ได้มีอะไรชัดเจนออกมาครับว่าเราจะทำอะไรที่ไหนยังไง 제 마음에서는 27일 날은 이 교회에서 하는 것처럼 큰 장소를 얻어가지고 크리스마스 이브 행사를 더 한번 하면서 복음을 전했으면 좋겠다. อย่างในใจของผมครับผมอยากในวันที่ 27 นี้ผมอยากจะไปหาสถานที่ที่มันใหญ่กว่าที่นี่แล้วก็ได้เอางานที่เราจัดวันที่ 20 ไปจัดอีกครั้งหนึ่งเป็นงานคริสต์มาสอีฟอย่างนี้ครับเพื่อที่จะเผยแพร่ข่าวประเสริฐอีกครั้งหนึ่ง 29일 날은 이제 저 팔라우에서 이제 집회를 할 계획을 가지고 있습니다. แล้วก็มีแผนการว่าเราจะวันที่ 29 ครับเราจะไปจัดงานอบรมที่ปาลาอู 크리스마스 행사도 할 겸 이제 거기서 할 생각을 지금 제가 하고 있는데 ก็คือเป็นการจัดคริสต์มาสไปด้วยแล้วก็งานอบรมไปด้วยครับ 하여튼 이런 교회에 사람들에게 크리스마스가 어떤 것인지도 알리고 เพื่อที่จะบอกกับผู้คนด้วยครับว่างานคริสต์มาสคืออะไร 복음을 전할 수 있는 좋은 기회라고 생각합니다. แล้วก็คิดว่าเป็นโอกาสดีที่เราจะได้เผยแพร่ข่าวประเสริฐ 특히 하나님이 진짜 그 포언투어스 이 영화를 우리 선교회에 만들어 주셨는데 แล้วพระเจ้าเองเนี่ยก็ได้สร้างหนังภาพยนตร์ที่ชื่อเรื่องว่า For Unto Us ในมิชชั่นของพวกเรา 제가 저번 주에 한 3번을 이렇게 계속 다시 보고 다시 보고 다시 보면서 อย่างอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมก็ได้ดูประมาณ3 ครั้งครับก็ดูซ้ำแล้วซ้ำอีก 진짜 이 영화 너무 잘 만들어졌다. หนังเรื่องนี้สร้างมาได้ดีมาก 진짜 복음 전하기도 너무 좋은 영화구나. เป็นหนังที่ดีมากสำหรับการเผยแพร่ข่าวประเสริฐ 하나님이 이 복음을 전하기 위해서 우리에게 선물로 준 영화다. เป็นหนังที่พระเจ้าให้กับพวกเราเป็นของขวัญที่พวกเราจะเผยแพร่ข่าวประเสริฐได้ 여러분도 만약에 집에 가면 อย่างทุกท่านเองถ้ากลับไปที่บ้าน 동네 사람들도 모아놓고 ให้รวบรวมคนในหมู่บ้านของเรา 이 영화를 보여주면서 แล้วก็ให้ดูหนังเรื่องนี้ 복음을 전하십시오. แล้วก็เผยแพร่ข่าวประเสริฐครับ 하나님이 우리 속에 크게 역사할 거라고 믿습니다. เชื่อว่าพระเจ้าจะทำงานอย่างยิ่งใหญ่ผ่านตัวพวกเราครับ 시간만 되면 여러분들이 이렇게 복음의 일들을 하면요. ถ้าเกิดว่ามีเวลาแบบนี้แล้วทุกท่านได้ทำงานของข่าวประเสริฐ 여러분들이 먹고 살 일 걱정 안 해도 ทุกท่านไม่ต้องกังวลว่าจะกินจะอยู่ยังไง 하나님이 여러분의 삶을 다 책임져 줄 거라고 저는 믿습니다. ผมเชื่อว่าพระเจ้าจะรับผิดชอบทุกอย่างในชีวิตของทุกท่านครับ 하여튼 하나님이 12월 달에는 좀 무척 바쁘게 우리를 이렇게 해주셔서 너무 감사합니다. ผมก็รู้สึกขอบคุณครับที่พระเจ้าให้โอกาสพวกเราก็คือได้ใช้ชีวิตอย่างยุ่งในช่วงเดือนธันวาคมนี้ครับ 사실 이제 오늘 밤에 이제 한국 마산 링컨 학생들이
졸업 여행으로 이 태국에 옵니다. อย่างคืนนี้เองครับนักเรียนลิงคอล์นจากมาซานที่ประเทศเกาหลีใต้ก็จะมาที่ประเทศไทยเพื่อเป็นเหมือนทริปเรียนจบของพวกเขา 그래서 이제 수요일 날에는 우리가 이제 임미천 목사님 모시고 여기서 예배를 하려고 준비하고 있습니다. แล้วพวกเราก็กำลังเตรียมจัดงานนมัสการวันพุธครับโดยเชิญอาจารย์อิมมินชอยมาที่นี่ครับ 자, 이때는 이제 저기 나프라에 있는 중국 교회 형제자매들도 다 와서 ซึ่งวันนั้นเองเนี่ยบาร์เดอร์ซิสเตอร์จากประเทศจังโบสถ์จีนเองก็จะมาครับ 그래서 같이 이제 예배 드리고 แล้วก็มานมัสการที่นี่ 자, 공연도 하고 แล้วจัดงานแสดงด้วยครับ 아마 이제 마산 링컨 학생들이 준비한 공연도 할 겁니다. แล้วก็มีการแสดงจากนักเรียนลิงคอล์นจากมาซานด้วยครับ 10일 날 쉬는 날인데 วันที่ 10 ธันวานี้เป็นวันหยุด 다른 데 놀러 가려고 생각하지 말고 อย่าเพิ่งคิดจะไปเที่ยวที่ไหนครับ 여기로 놀러 오십시오. ให้มาเที่ยวที่นี่แทน 에? ครับ 여기 그냥 올 때 그냥 혼자 오지 말고 ตอนมาก็อย่ามาคนเดียวครับ 새로운 사람 한 명씩 데리고 ให้ 와가지고 พาคนใหม่ๆมาด้วย 이제 복음도 전할 수 있는 그런 기회가 됐었으면 좋겠습니다. แล้วก็อยากให้เป็นโอกาสที่เราจะได้เผยแพร่ข่าวประเสริฐครับ 아마 이제 중국 교회에서도 아마 공연을 준비하라고 제가 얘기했는데 뭘 어떻게 준비할지는 잘 모르겠어요. ผมก็บอกให้โบสถ์ที่ประเทศจีนเองก็ให้เตรียมงานแสดงด้วยแต่ผมโบสถ์จีนเองให้เตรียมงานแสดงแต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะเตรียมอะไรมาครับ 아마 우리 링컨 학생들도 그 공연을 하나 할 겁니다. และนักเรียนลิงคอล์นของเราเองก็จะมีงานแสดงอีก1 ชุดครับ 아마 그날 바쁜 날이 이제 막 공연들이 많아가지고 시간이 좀 쫓길 수도 있을 것 같은데 อย่างวันนั้นเองเนี่ยด้วยความที่ว่ามีการงานแสดงเยอะเลยอาจจะเวลาอาจจะไม่ค่อยพอเท่าไหร่ 하나님이 이런저런 일로 우리를 이제 바쁘게 해주셔서 감사한 마음이 있습니다. ก็ผมรู้สึกขอบคุณครับที่ผ่านทางเรื่องนู้นเรื่องนี้แล้วเราได้ใช้ชีวิตกันอย่างยุ่งแบบนี้ 제가 어제는 이제 장년들과 함께 노마스 1장을 잠깐 얘기했는데 เมื่อวานผมก็ได้พูดคุยพระคำในโรมบทที่1นี้กับบาร์เดอร์ซีเนียครับ 저도 이제 사실 이제 막 어제는 오전에는 링컨 학생들한테 성경 공부해야 되고 อย่างเมื่อวานครับช่วงเช้าผมก็ได้มีเป็นชั่วโมงสอนพระคำให้กับนักเรียนลิงคอล์น 그 끝나자마자 나프라오 반카피에 가가지고 แล้วพอจบปุ๊บก็ไปที่บางกะปิ 거기서 이제 말씀 전하고 แล้วก็สอนพระค 바삐 이제 여기 다시 교회에 돌아와서 ำแล้วก็กลับมาด้วยรีบกลับมาที่โบสถ์ 장년들과 함께 이 노마스 말씀을 이렇게 나눴는데 แล้วก็ได้มาแบ่งปันพระคำโรมกับพวกบาร์เดอร์ซีเนีย 다른 때 같으면 작년에 하기 전에 한번 제가 성경 공부할 것을 읽는데 ก็อย่างถ้าเกิดว่าปกตินะครับถ้าเกิดว่าก่อนจะมีประชุมบาร์เดอร์ซีเนียเนี่ยผมก็จะอ่านก่อน 어제는 시간이 없어가지고 ก็ไม่แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยไม่มีเวลาเลย 노마스를 읽을 시간이 없었어요. ไม่มีเวลาจะอ่านในโรมเลยครับ 그래서 이제 저도 이제 여기 도착해가지고 노마스 1장을 이렇게 읽었는데 ผมก็มาถึงที่นี่แล้วค่อยอ่านโรมบทที่ 제가 읽으면서 이 13절 14절이 이렇게 눈에 크게 들어오는 거예요. 1ตอนที่ผมอ่านในโรมบทที่1นี้ในข้อที่13 14เนี่ยก็ได้เข้ามาในใจผมครับ 야, 바울은 노마에 가려고 그렇게 오래전부터 계획을 했는데 เปาโลเนี่ยได้วางแผนมาตั้งนานแล้วว่าจะไปที่โรม 그 노마에 가는 목적이 바로 이런 거였구나. จุดประสงค์ที่เขาจะไปที่โรมคือสิ่งนี้นี่เอง 우리는 만약에 어디 여행 가면 그 목적이 뭡니까? อย่างถ้าพวกเราจะไปเที่ยวครับจุดประสงค์เวลาเราไปเที่ยวคืออะไรครับ 뭐 맛있는 거 먹고 ไปกินอะไรอร่อย 사진 찍고 ไปถ่ายรูป 뭐 친구들하고 놀고 ไปเล่นกับเพื่อน 뭐 그런 게 아마 여행의 목적이 될 수도 있는데 ๆก็คงจะเป็นจุดประสงค์หลักเวลาเราไปเที่ยวครับ 바울은 그 노마라는 곳에 가서 뭘 할 목적으로 갔나? อย่างเปาโลเองครับไปที่โรมเนี่ยเขามีจุดประสงค์อะไรที่จะไปที่นั่น 사실 노마에까지 올 때까지 많은 문제가 있었잖아요. อย่างก่อนที่จะมาถึงที่โรมนี้มันมีปัญหาเกิดขึ้นมากมายแล้วครับ 노마에 가려고 하니까 막 사람들이 40명이 그 바울을 죽이려고 기다리고 있었잖아요. อย่างพอตั้งใจจะมาที่โรมเนี่ยก็มีคน40 คนที่รอคอยที่จะซุ่มฆ่าเปาโล
그런 사람들의 어떤 위험을 하나님이 그 보호해 줬죠. ตอนนั้นเองพระเจ้าก็ปกป้องเขาออกจากความอันตรายนั้น 270명의 이제 마병 그 보병 창군 이렇게 470명이죠. 470명을 이제 호유해가지고 노마까지 오게 되는 건데 แล้วตอนนั้นเองพระเจ้าก็ให้กองทัพครับไม่ว่าจะเป็นทหารม้าทหารราบ470 คนเพื่อให้เขามาถึงที่โรม 배를 타고 오다가 แล้วพอนั่งเรือ 큰 풍랑이 일어나가지고 เกิดพายุใหญ่ขึ้น 배가 침몰되기 직전에 ก่อนที่เรือกำลังจะจม 다 죽을 수밖에 없는 그런 위험한 일이었었죠. จริงๆแล้วมีความอันตรายถึงขั้นที่ทุกคนได้แต่จะต้องตายตรงนั้นแล้ว 14일 동안 아무것도 못 먹고 ตลอด14 วันเนี่ยไม่ได้กินอะไรเลย 그런 위험을 무릅쓰고 이 노마까지 온 거 아닙니까? เขาก็เสี่ยงอันตรายขนาดนี้แล้วก็มาถึงที่โรมครับ 또 너무 추워가지고 불을 피우려고 나무를 집었는데 แล้วตอนนั้นก็รู้สึกหนาวมากก็กำลังเอากิ่งไม้มาเพื่อที่จะจุดเป็นกองไฟ 독사가 물어가지고 ตอนนั้นก็ถูกงูพิษกัด 그 토인들이 뭐라고 그랬습니까? แล้วผู้คนพูดว่ายังไงค 저 รับ 바울이 바다에선 살았지만 เปาโลเนี่ยรอดมาจากทะเลก็จริง 저 독사에 물려 죽을 거야. แต่ว่าถูกงูกัดแบบนี้จะต้องตาย 그렇게 진짜 독사에 물려서 죽을 위험도 있었는데 มีความอันตรายขนาดที่ถูกงูกัดแล้วก็จะตายครับ 하나님이 왜 살렸어요? แต่พระเจ้าก็ทำไมถึงช่วยชีวิตเขามาครับ 만약에 바울이 진짜 복음을 전할 목적으로 로마에 오지 않았다면 ถ้าเกิดว่าเปาโลครับไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะมาเผยแพร่ข่าวประเสริฐแล้วมาที่โรม 40명한테 잡혀가지고 죽었을지도 모르고 ก็อาจจะถูก40 คนนั้นจับไปฆ่าแล้วก็ตาย 아니면 바울이 탔던 배가 침몰이 돼가지고 거기서 죽을 수도 있었고 หรือว่าเรือที่เขานั่งอยู่ก็อาจจะจมแล้วก็ตาย 아니면 독사에 물려가지고 죽을 수도 있었는데 หรือว่าถูกงูพิษกัดแล้วก็ตาย 하나님이 왜 살렸어요? พระเจ้าทำไมถึงช่วยชีวิตเขาไว้ครับ 복음을 전하러 로마에 가기 때문에 เพราะว่าเขาเนี่ยจะไปเผยแพร่ข่าวประเสริฐที่โรมครับ 바울을 죽일 수가 없는 죽음에 그냥 하나님이 놓아줄 수가 없는 거죠. ทำให้พระเจ้าไม่สามารถจะปล่อยให้เขาจมไปอยู่กับความตายได้ 만약에 우리가 복음을 전하는 마음이 마음속에 죽어버린다면 ถ้าเกิดว่าจิตใจของเราครับจิตใจที่จะเผยแพร่ข่าวประเสริฐมันตายไป 그런 재앙이 우리에게 올 때 ตอนที่มีภัยพิบัติแบบนี้มา 하나님은 그냥 내버려 둘 거예요. พระเจ้าก็คงจะปล่อยเอาไว้แบบนั้น 근데 바울은 복음을 품고 로마에 가고 있었기 때문에 แต่เพราะว่าเปาโลเนี่ยได้นำข่าวประเสริฐแล้วก็จะไปที่โรม 그런 어떤 위험을 하나님이 다 지켜주었습니다. ไม่ว่าจะมีอันตรายแบบไหนพระเจ้าได้ปกป้องเขาทั้งหมดครับ 바울은 로마에 도착해가지고 เปาโลเนี่ยไปถึงที่โรม 얼마나 감사했겠습니까? ตอนนั้นจะรู้สึกขอบคุณขนาดไหนครับ 내가 복음을 전할 마음으로 이곳에 오지 않았다면 ถ้าเกิดว่าฉันไม่ได้มาที่นี่ด้วยจิตใจที่อยากจะเผยแพร่ข่าวประเสริฐ 내가 바다에 빠져 죽어야 되는데 ฉันก็คงจะจมลงไปในทะเลแล้วก็ตาย 하나님이 나를 살려주셨구나. พระเจ้าได้ช่วยชีวิตฉัน 아 그때 독사에 물려가지고 죽어야 되는데 ตอนนั้นตอนที่งูกัดเนี่ยฉันควรจะตายไปแล้ว 하나님이 나를 살려주셨구나. แต่พระเจ้าได้ช่วยชีวิตฉัน 너무 감사한 거죠. ก็เลยมีใจที่รู้สึกขอบคุณมากๆครับ 그래서 지금 바울은 이 노마에 온 목적이 뭐였습니까? เหตุผลที่เปาโลมาที่โรมคืออะไรครับ 노마 사람들에게 복음을 전하기 위해서 온 거잖아요. มาเพื่อที่จะเผยแพร่ข่าวประเสริฐให้กับคนที่โรม 그러면서 지금 바울이 뭐라고 말합니까? แล้วเปาโลได้บอกว่าอะไรครับ 자 여기 14절에 이렇게 기록됐습니다. ในข้อที่14ได้บันทึกเอาไว้แบบนี้ครับข้าพเจ้าเป็นหนี้ทั้งพวกอารยะและพวกอานารยชนด้วย เป็นหนี้ทั้งพวกนักปราชญ์และคนเขาด้วย 빚진 사람이라고 말했어요. บอกว่าเป็นคนที่มีหนี้ครับ 이걸 갚지 않으면 ถ้าเกิดว่าไม่ได้จ่ายคืนหนี้นี้ 어떻게 되겠어요? จะเป็นยังไงครับ 만약에 여러분이 빚이 있는데 ถ้าทุกคนมีหนี้สิน 빚을 안 갚으면 어떻게 돼요? และถ้าไม่จ่ายคืนหนี้สินเป็นยังไงครับ 감옥에 가든지 ก็คือเข้าคุก 빚을 안 갚는다고 그 빚을 준 사람, 돈을 준 사람이 그 사람을 총으로 쏴서 죽일 수도 있겠죠. หรือว่าถ้าเกิดว่าไม่ยอมคืนหนี้สินแล้วคนที่เป็นเจ้าหนี้เราก็อาจจะมายิงแล้วเราก็ตาย 그
그러니까 이 빚은 꼭 갚아야 되는 거예요. หมายความว่าถ้ามีหนี้สินก็จะต้องคืนครับ 그래서 바울은 이 빚을 갚기 위해서 로마에 왔다는 얘기도 되는데 คือเปาโลก็ได้พูดครับว่าเขามาที่นี่เพื่อจะใช้คืนหนี้สินครับ 근데 우리 역시 복음의 빚을 진 사람들입니다. จริงๆแล้วพวกเราเนี่ยเป็นคนที่มีหนี้สินกับข่าวประเสริฐ 근데 우리는 어떻습니까? แต่พวกเราเป็นยังไงครับ 빚 안 갚아도 될 것 같으죠. รู้สึกแบบว่าไม่ต้องคืนหนี้สินก็ 아, ได้ 빚 갚으려고 하니까 돈 구하기가 힘드니까 เพราะว่าถ้าเกิดว่าจะคืนหนี้แล้วหาเงินก็ยาก 도망 다니는 경우도 많겠죠. แล้วก็หนีไปก็จะดีก็มีแบบนี้เยอะใช่ไหมครับ 아이, 복음 전하는 거 힘들어. เฮ้ยเผยแพร่ข่าวประเสริฐเนี่ยมันยากลำบาก 누가 내가 얘기한다고 말씀을 듣겠어. ถ้าต่อให้ฉันพูดไปเนี่ยจะมีใครฟังพระคำหรอ 아이, 난 피곤해. ฉันเหนื่อย 난 하기 싫어. ฉันไม่อยากทำ 이런저런 핑계를 대면서 ก็จะมีคำแก้ตัวแบบนี้ครับ 우리는 복음을 안 전해도 될 것 같은 생각을 하고 세상을 삽니다. แล้วเราก็คิดว่าเราใช้ชีวิตโดยไม่ต้องเผยแพร่ข่าวประเสริฐก็ได้ 그러나 바울은 이 복음의 큰 빚을 졌기 때문에 แต่เปาโลเนี่ยได้มีหนี้สินกับข่าวประเสริฐมาก 죽음을 무릅쓰고 바다를 건너서 로마까지 온 거죠. ได้เสี่ยงตายข้ามทะเลมาแล้วมาที่โรมครับ 만약에 내가 로마 사람들에게 복음을 전하지 않는다면 ถ้าเกิดว่าฉันไม่ได้มาเผยแพร่ข่าวประเสริฐที่โรม 어떻게 될 것을 바울은 생각했냐면 เปาโลได้คิดว่าจะเป็นยังไงครับ 고린도전서 9장 16절에 ใน1โครินธ์บทที่9ข้อที่16นะครับ 읽겠습니다. 1โครินธ์บทที่9ข้อที่16นะครับเพราะการที่ข้าพเจ้าประกาศข่าวประเสริฐนั้นข้าพเจ้าไม่มีเหตุที่จะอวดได้เพราะจำเป็นที่ข้าพเจ้าจะต้องประกาศข่าวประเสริฐถ้าข้าพเจ้าไม่ประกาศวิบัติจะเกิดแก่ข้าพเจ้า 여기서 내가 만약에 복음을 전하지 않는다면 ถ้าเกิดว่าฉันเนี่ยไม่เผยแพร่ข่าวประเสริฐ 화가 있을 거다라고 말했어. บอกว่าจะมีวิบัติเกิดแก่ข้าพเจ้า 내가 복음 안 전하고 내 마음대로 산다면 ถ้าเกิดว่าฉันไม่เผยแพร่ข่าวประเสริฐแล้วใช้ชีวิตตามใจ 아마 배가 침몰해서 죽었을 거야. เรือก็อาจจะจมลงไปแล้วเราก็อาจจะคงตายไปแล้ว 아니면 독사에 물려 죽었을 거야. เรือจะถูกงูกัดแล้วตายไปแล้ว 진짜 두려운 마음이 있었기 때문에 เพราะว่ามีใจที่กลัวครับ 하나님 내가 여기서 배가 지금 침몰 직전인데 พระเจ้าตอนนี้เรือกำลังจะจมแล้ว 하나님 나를 살려주세요. พระเจ้าได้โปรดช่วยฉันด้วย 나는 지금 로마에 가야 됩니다. ตอนนี้ฉันจะต้องไปที่โรม 로마 사람들에게 내가 빚을 졌습니다. ฉันมีหนี้สินกับคนที่โรม 만약에 그 일을 내가 못하고 죽는다면 ถ้าเกิดว่าฉันไม่ได้คืนหนี้แล้วตาย 내가 무척 두렵습니다. ฉันกลัวมาก 바울에게 그런 마음을 하나님이 주셔서 พระเจ้าได้ให้จิตใจแบบนี้กับเปาโล 많은 위험이 있어도 ต่อให้มีอันตรายแค่ไหน 위험을 무릅쓰고 ก็จะเสี่ยงอันตรายไป 바다를 건너서 ข้ามทะเล 그렇게 로마까지 왔던 것입니다. แล้วก็สุดท้ายก็มาถึงที่โรมครับ 근데 우리는 이런 것을 구체적으로 생각 안 하고 살기 때문에 แต่เป็นเพราะว่าพวกเราไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้อย่างชัดเจน 복음 นะครับ 전해도 되고 안 전해도 되고 คิดแค่ว่าเผยแพร่ข่าวประเสริฐก็ได้ 아니, ไม่เผยแพร่ 좀 ก็ได้ 피곤하면 그냥 자고 싶고 ถ้าฉันเพลียหน่อยก็อยากนอน 에이 내가 복음 전한다고 해서 누가 얘기 듣겠나 ถ้าเกิดว่าฉันเผยแพร่จะมีใครฟังหรอ 에이 뭐 복음 전하는데 뭐 장소 얻으면 돈 만드는데 ถ้าเกิดว่าจะไปเผยแพร่ไปจองสถานที่ก็มีแต่เสียเงิน 아니 근데 뭐들어 그런 일 하나 จะทำไม 자꾸 우리는 이런저런 핑계를 대가지고 พวกเราก็จะมีคำแก้ตัวแบบนี้แบบนั้นครับ 복음 전하기 싫고 그런 것을 도망 다닐 때가 참 많이 있는 거예요. ก็คือไม่อยากจะเผยแพร่ข่าวประเสริฐแล้วก็จะหนีครับ 그러나 바울은 진짜 복음을 전하지 않는다면 แต่เปาโลเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้เผยแพร่ข่าวประเสริฐ 자기에게 큰 화가 있을 거에 대한 두려움이 있었기 때문에 แต่เขาได้หวาดกลัวว่าจะมีการวิบัติเกิดขึ้นแก่เขาครับ 복음을 전할 때 목숨을 걸고 복음을 전하러 갔던 거죠. คือหมายความว่าตอนเขาเผยแพร่ข่าวประเสริฐเนี่ยเขาแขวนชีวิตของเขาเอาไว้เลยแล้วก็ไปเผยแพร่ครับ 근데 바울 마음에는요. แต่ในจิตใจของเปาโล 확실히 하나님이 열매를 줄 걸 믿는 믿음이 강하게 있었던 거예요. คือมีความเชื่อว่าสุดท้ายแล้วพระเจ้าจะให้ผลกับเขาครับ 이 13절이 바로 그런 거예요. ในข้อที่23ได้เขียนเอาไว้ 아직 แบบนั้นครับ 로마 사람들한테 복음을 전하기 전인데
ทั้งที่เป็นก่อนที่เขาจะเผยแพร่ข่าวประเสริฐนะครับ 여러 번 내가 로마에 오고 싶었다. ฉันเนี่ยอยากที่จะมาที่โรม 그러나 이런저런 일들 때문에 막혀가지고 못 왔는데 แต่ว่ามีเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็เลยติดขัดเลยไม่ได้มา 그러나 그때마다 나는 바울은 어떤 생각을 했어요? แต่ตอนนั้นเปาโลคิดยังไงครับ 이방인 중에서 또 너와 같이 열매 맺게 하려 함이라. 이 13절 중간 정도에 그런 말이 있어요. อย่างในโรมบทที่1ข้อที่13ครับตรงกลางก็ในส่วนตรงกลางก็จะมีคำพูดแบบนี้ครับ เพื่อข้าพเจ้าจะได้เก็บเกี่ยวผลในหมู่พวกท่านด้วย 분명히 하나님이 여기 노마에 와서 많은 열매를 줄 거를 믿고 이곳까지 온 거죠. หมายความว่าเขาเชื่อครับว่าถ้าเกิดว่ามาที่นี่แล้วพระเจ้าก็จะให้ผลมากมายกับเขา 우리는 왜 복음 전하기가 어렵고 힘들다고 생각합니까? ทำไมพวกเราถึงคิดว่าการเผยแพร่ข่าวประเสริฐมันยากลำบากครับ 에이, 내가 복음 전하면 사람들이 구원을 받겠나? ต่อให้ฉันเผยแพร่จะมีใครได้รับความรอดหรอ 안 돼. ไม่ได้หรอก 피곤만 해. โอ้ยเหนื่อยอย่างเดียวแหละ 힘들어. ลำบาก 이런 생각을 더 믿으니까 พอเชื่อความคิดนี้ยิ่งกว่า 복음을 전하려고 나가다가 ก็คือตั้งใจจะออกไปเผยแพร่ 자꾸 뒤로 물러나는 거예요. แต่สุดท้ายก็จะถอยกลับมาครับ 생각을 믿으니까. เพราะว่าเชื่อความคิด 근데 바울은 말씀을 믿고 복음을 전하러 다니기 때문에 แต่เปาโลเนี่ยเชื่อในพระคำแล้วก็ไปเผยแพร่ครับ 그런 많은 위험이 있어도 ต่อให้มีความอันตรายมากมาย 위험을 뛰어넘고 바울은 복음을 전하게 된 거예요. เขาก็ได้ก้าวข้ามความอันตรายเหล่านั้น แล้วก็เผยแพร่ข่าวประเสริฐครับ 제가 오늘 이런 부분을 더 자세히 얘기하려고 다른 성경을 이렇게 좀 찾아봤는데 ผมอยากจะพูดถึงเรื่องนี้อย่างชัดเจนก็เลยได้ลองหาในพระคำในส่วนอื่น 에베소서 1장 아니 3장을 보겠습니다. จะดูในเอเฟซัสบทที่3นะครับ 3장 1절을 먼저 읽겠습니다. เอเฟซัสบทที่3ข้อที่1ครับ เพราะเหตุนี้ข้าพเจ้าเปาโลผู้ที่ถูกจำจองเพราะเห็นแก่พระเยซูคริสต์เพื่อท่านซึ่งเป็นคนต่างชาติ 바울이 이렇게 갇혀 있죠. ตอนนั้นเปาโลได้ถูกจำจองครับ 뭘 위해서? เพื่ออะไรครับ 복음을 위해서. เพื่อข่าวประเสริฐ 자기 하고 싶은 대로 살지 않겠다는 거죠. หมายความว่าเขาจะไม่ใช้ชีวิตตามความต้องการของตัวเขา 복음을 전하는 일에만 생각하고 사는 것이죠. หมายความว่าเขาจะคิดเพียงแค่การเผยแพร่ข่าวประเสริฐ 왜 바울은 이런 마음을 가질 수 있었을까? ทำไมเปาโลถึงได้มีจิตใจแบบนี้ 그러면 제가 이 성경을 자세히 읽어보니까 และพอผมอ่านพระคำอย่างชัดเจนครับ 6절, 7절, 8절을 제가 다시 읽어봤습니다. ผมได้อ่านในข้อที่6ข้อที่7ข้อที่8ครับ นี่คือคนต่างชาติได้เป็นผู้รับมรดกร่วมกัน และเป็นอวัยวะของกายอันเดียวกัน และมีส่วนได้รับคำสัญญาณในพระเยซูคริสต์โดยข่าวประเสริฐนั้นข้าพเจ้าได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพันธกรแห่งข่าวประเสริฐ ตามพระคุณซึ่งเป็นของประทานของพระเจ้า ซึ่งทรงโปรดประทานแก่ข้าพเจ้าโดยฤทธิเดชของพระองค์ ทรงโปรดประทานพระคุณนี้แก่ข้าพเจ้า ผู้เป็นคนเล็กน้อยกว่าคนเล็กน้อยที่สุดในพวกธรรมมิกชนทั้งหมดทรงให้ข้าพเจ้าประกาศแก่คนต่างชาติ ถึงความไพบูลย์ของพระคริสต์อันหาที่สุดมิได้ 바울이 지금 뭐라고 간증하냐면 ตอนนี้เปาโลให้คำพยานว่ายังไงครับ 나는 복음의 일꾼이 되었는데 เขาได้เป็นพันธกรแห่งข่าวประเสริฐ 그 일꾼이 어떻게 된 거예요? ได้เป็นได้ยังไงครับ 하나님이 주신 은혜의 선물로 자기가 복음의 일꾼이 됐다는 거죠. คือหมายความว่าเป็นตามพระคุณซึ่งเป็นของประทานจากพระเจ้า 그것을 구체적으로 설명한 것이 ถ้าอธิบายอย่างชัดเจนครับ 8절이에요. ก็คือข้อที่8ครับ 나같이 지극히 작은 자 중에 작은 자 คนที่เป็นคนเล็กน้อยที่สุดในคนเล็กน้อย 이런 복음을 전할 수 있는 은혜를 주신 게 너무 감사하다. ได้ให้พระคุณที่ฉันจะเผยแพร่ข่าวประเสริฐได้รู้สึกขอบคุณ 나 มาก 같은 사람에게 이런 은혜를 주셨다니 ๆ ได้ให้พระคุณกับคนอย่างฉัน 너무 감사합니다. ขอบคุณมากครับ 바울의 마음에 자기가 복음의 일꾼이 된 것이 너무
너무 감사한 거죠. คือเขาได้ขอบคุณมากที่เขาได้เป็นพันธกรแห่งข่าวประเสริฐ 왜요? ทำไมครับ 이 복음을 정확히 몰랐을 때는 ตอนที่ไม่รู้ข่าวประเสริฐอย่างชัดเจน 복음을 전하는 사도들을 수없이 죽였잖아요. เพราะว่าเขาได้ฆ่าคนที่ได้เผยแพร่ข่าวประเสริฐมาก่อน 야고보도 죽였고 ได้ฆ่ายาคอบ 베드로를 죽이려고 แล้ว 하다가 ก็จะฆ่าเปโตร 못 죽이고 แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้ฆ่าครับ 수많은 사람을 죽이려고 하다가 เขาพยายามที่จะฆ่าคนมากมาย 사울아 네가 왜 나를 핍박하느냐. ซาโลทำไมเจ้าถึงข่มเหงเรา 그때 하나님의 음성을 듣고 ตอนนั้นได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้า 무릎을 딱 꿇었잖아요. แล้วก็ได้คุกเข่าลงครับ 그때 그러면서 이제 복음을 듣고 ตอนนั้นได้ฟังข่าวประเสริฐ 구원을 받는데 แล้วก็ได้รับความรอดครับ 바울이 뭐라고 말하냐면 ตอนนั้นเปาโลได้พูดว่าอย่างไงครับ 나는 수많은 사람을 죽였다. ฉันนี่ได้ฆ่าคนมากมาย 복음을 대적하고 ได้ต่อต้านข่าวประเสริฐ 핍박하고 ได้เหยียบได้ข่มเหงข่าวประ 이런 เสริฐ 사람에게 สำหรับคนแบบนี้ 복음을 전할 수 있는 일꾼을 하나님이 삼아주신 거에 대해서 การที่พระเจ้าได้แต่งตั้งให้คนแบบนี้เป็นพันธกรแห่งข่าวประเสริฐ 너무 감사하다는 거죠. ก็รู้สึกขอบคุณมากๆครับ 그래서 바울은 뭐라고 말하냐면 แล้วเปาโลได้พูดแบบนี้ครับ 나는 죄인 중에서 괴수입니다. ได้พูดว่าในบรรดาคนชั่วร้ายทั้งหมดเนี่ยข้าเนี่ยเป็นเอก 제일 악한 사람이라는 거죠. หมายความว่าเป็นคนที่ชั่วร้ายที่สุดครับ 이런 사람들에게 복음을 맡겨줬다. สำหรับคนแบบนี้พระเจ้าได้ฝากข่าวประเสริฐเอาไว้ 너무 감사한 거죠. ก็เลยรู้สึกขอบคุณมากๆครับ 반대로 ในทางกลับกัน 왜 우리는 복음을 전하는 것을 자꾸 싫어할까요? ทำไมเราถึงไม่ชอบที่จะเผยแพร่ข่าวประเสริฐครับ 내가 너무 큰 사람이에요. เพราะว่าเราเป็นคนที่ใหญ่โต 복음 안 전해도 살 수 있는 능력이 있으니까. เพราะว่ามีความสามารถที่ไม่ต้องเผยแพร่ข่าวประเสริฐก็ใช้ชีวิตได้ 내가 왕처럼 세상을 เพราะ 살으니까 ใช้ชีวิตบนโลกใบนี้เหมือนเป็นกษัตริย์ 내 맘대로 사는 거죠. ก็เลยใช้ชีวิตตามใจฉัน 그러나 바울은 แต่เปาโลครับ 자기는 죄인 중에 괴수다. ในบรรดาคนชั่วร้ายเนี่ยเป็นเอก 복음을 대적하고 핍박하고 ได้ต่อต้านข่าวประเสริฐแล้วก็เหยียบย่ 수많은 사도들을 죽였다. ำและได้ฆ่าคริสเตียนมากมายครับ 아, 내가 그 사도들을 안 죽였으면 ถ้าเกิดว่าไม่ได้ฆ่าคนเหล่านั้น 그 사도들이 복음을 전해가지고 ก็คือเขาก็คงไปเผยแพร่ 더 ข่าวประเสริฐ 많은 사람들을 구원받을 수 있었을 텐데 แล้วก็คงมีคนมากมายได้รับการชำระบาปครับ 내가 그 사람들을 죽였으니까 แต่เป็นเพราะว่าฆ่าคนเหล่านั้น 그 사람들이 할 일을 내가 지금 해야 되는데 ฉันก็เลยจะต้องทำเรื่องในสิ่งที่คนเหล่านั้นต้อง 그런 ทำ 빚을 자기가 졌으니까 เพราะว่าฉันมีหนี้สินแบบนี้ 만약에 자기가 복음을 전하는 일을 등한히 한다면 그 화를 당한다는 것을 바울은 정확히 알았던 거죠. เปาโลก็รู้อย่างชัดเจนค่ะว่าถ้าเขาไม่เผยแพร่ข่าวประเสริฐก็จะมีวิบัติแก่เขา 그래서 자기는 가장 악한 사람 중에 한 사람인데 악한 사람인데 ก็เป็นคนชั่วร้ายมากๆในบรรดาคนชั่วร้าย 그리고 ทั้งหมด 자기는 지극히 작은 자라고 그랬어요. แล้วก็เป็นคนที่เล็กน้อยที่สุดครับ 그냥 쓰레기처럼 짓밟아가지고 버려져야 될 사람이고 เป็นคนที่สกปรกเหมือนเป็นขยะโดนเหยียบย่ำก็ถูกทิ้ง 티끌처럼 그냥 사라져야 될 사람인데 เป็นแค่เหมือนเป็นกับผงคลีดินที่ถูกเหยียบย่ำครับ 그런 나에게 สำหรับฉันที่เป็นแบบนี้ 하나님의 가장 큰 일을 나에게 맡기셨다. พระเจ้าได้เอาเรื่องงานที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์มาฝากไว้กับฉัน 너무 감사하다는 거죠. เป็นเรื่องที่น่าขอบ 이 คุณมาก 감사한 마음이 막 넘쳐가지고 ๆจิตใจที่รู้สึกขอบคุณมันล้นทะลักครับ 바다에 빠져서 14일을 굶어도 ต่อให้จะจมอยู่ในทะเลหรือว่าอดอาหาร 14 วัน 복음을 전하고 싶은 마음이 사라지지를 않는 거예요. ทำให้จิตใจที่อยากจะเผยแพร่ข่าวประเสริฐไม่เคยหายไปครับ 우리는 어떻습니까? แต่พวกเราเป็นยังไงครับ 하루만 굶어봐요. ลองอดอาหารสักวันดูสิ 에이 ครับ 난 복음 전하기 싫어. โอ้ยฉันไม่อยากเผยแพร่ 에이 나 교회 가기 싫어. ฉันไม่อยากไปโบสถ์ 어떻게 돈 벌까? ฉันจะหาเงินยังไง 어떻게 ดี 먹고 살까? ฉันจะมีชีวิตยังไง 그러니까 ดี 그런 생각 속에 우리는 쉽게 빠지는데 พวกเราจะจมไปกับความคิดแบบนี้ง่ายๆครับ 바울은 자기가 복음을 알기 전에 ก่อนที่เปาโลจะรู้ข่าวประเสริฐ 자기가 어떤 사람인지를 정확히 알았기 때문에 เขารู้อย่างชัดเจนครับว่าเขาเคยเป็นคนแบบไหนมา 자기 같은 사람에게 복음을 전해 주신 것이 너무 감사하고 รู้สึกขอบคุณที่ได้เผยแพร่ข่าวประเสริฐให้กับคนอย่างตัวเขา 내가 그런 사람들에게
모든 뭐 이방인이나 헬라인이나 뭐 어리석은 사람이나 지혜 있는 사람이나 모든 사람에게 내가 빚을 진 자다. ทำให้ฉันเนี่ยกลายเป็นคนที่มีหนี้ไม่ว่าจะเป็นพวกอารยะหรือพวกอนารยชนต่าง 만약에 그런 사람들에게 복음을 전하지 못한다면 ๆ ถ้าเกิดว่าฉันไม่สามารถเผยแพร่ข่าวประเสริฐให้กับคนเหล่านี้ 큰 화가 미칠 것이다. จะเกิดวิบัติแก่ตัวข้า 그 말은 뭐냐면은 막 두렵다기보다도 มากกว่าจะบอกว่ากลัวครับ 진짜 내가 하나님 이런 큰 복을 주셨는데 แต่พระเจ้าเนี่ยให้พระพรกับฉันที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ 그 마음을 따라서 산다면 큰 복을 받을 수밖에 없는데 ถ้าเกิดว่าตามจิตใจนี้ในการใช้ชีวิตก็คือจะได้รับแต่พระพร 그 ครับ 마음을 버리고 산다면 แต่ถ้าเกิดว่าทิ้งจิตใจนี้แล้วใช้ชีวิต 진짜 악한 사람이다. ก็เป็นคนที่ชั่วร้ายมาก 복음을 버리고 산다는 건 너무 두려운 일이다. ๆ การที่ทิ้งข่าวประเสริฐแล้วใช้ชีวิตเป็นเรื่องที่น่ากลัว 그게 바울의 마음을 여기에 기록해 놓았습니다. เลยได้บันทึกจิตใจของเปาโลเอาไว้ในนี้ครับ 저는 가만히 제가 태국에 와서 복음을 전했던 일들을 한번 생각해 봤습니다. ผมได้ลองคิดตอนที่ผมได้มาที่ประเทศไทยแล้วเผยแพร่ข่าวประเสริฐครับ 2002년도 일이었던 것 같은데 น่าจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นประมาณปี 2002 ครับ 벌써 한 23년 전의 일인데 เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นน่าจะก่อนหน้านี้ประมาณ 23 ปีนะครับ 그때 한국에서 단기 선교를 첫 일기로 보낼 때였던 것 같아요. ตอนนั้นน่าจะเป็นตอนที่มีพวกGNC จากประเทศเกาหลีน่าจะเป็นรุ่นแรกครับ 그 보은이라는 학생이 있었는데 ก็จะมีนักเรียนที่ชื่อว่าโบอึนครับ 아니 그 학생이 나한테 그러는 거라. นักเรียนคนนั้นได้บอกกับผมแบบนี้ 아 목사님 7월달에 세계 대회에 가시잖아요. อย่างเดือนกรกฎาคมเนี่ยจะไป World Camp ที่เกาหลี 아니 태국 사람도 초청해가지고 가면 안 되겠습니까? เราก็เชิญคนไทยไปด้วยแล้วก็ไปด้วยกันไม่ได้หรอ 아 그래 그거 좋다. ก็บอกอ๋อดียี่สิ 그래 전단지 뭐 네가 할 수 있는 대로 해봐라. แล้วก็บอกว่าเธอไม่ว่าจะเป็นใบปลิวทำอะไรได้ก็ลองท 그래 그 분디스코 그 자매가 ำซิสเตอร์ที่เป็น GNC คนนั้นครับ 자기가 전단지를 만들어가지고 ก็ได้ทำใบปลิวครับ 전단지를 뿌리고 돌아다닌 거죠. คือเขาก็ไปเดินแจกใบปลิวครับ 근데 어떤 목사님이 찾아와가지고 แล้วก็มีเหมือนอาจารย์คนหนึ่งมา 자기는 그 한국 세계대회에 가고 싶대. ก็คือศิษยาภิบาลคนนั้นก็บอกว่าเขาเนี่ยอยากจะไป 자기 ที่เกาหลี 교인들 5명도 같이 가면 안 되냐고. แล้วก็ให้สมาชิกโบสถ์ของเขาไปด้วยสัก5 คน 아 그거 좋다고. เขาบอกอ๋อดีเลย 그래가지고 이제 서류를 다 만들고 เราก็ทำเอกสาร 표도 ครับ 끊고 แล้วก็จองตั๋วเครื่องบิน 이제 가기 전날이었어요. วันนั้นเป็นวันก่อนที่จะออกเดินทาง 그 목사님이 나한테 전화 왔어요. ศิษยาภิบาลคนนั้นก็โทรมาหาผม 아 그 준비물이 뭐라고 그랬죠? 준비물을 거기 가려면 준비해야 될 물건이 있는데 뭐죠? ก็โทรมาถามผมว่าสิ่งที่จะต้องเตรียมไปเวลาจะไปที่นั่นมีอะไรบ้าง 거기 성경 공부도 하니까 성경도 갖고 가야죠. ถ้าเกิดว่าที่นั่นมีการเรียนพระคัมภ์ก็ต้องเอาพระคัมภีร์ไปด้วยใช่ไหม 이렇게 물어보면서 แล้วเขาก็ถามผมแบบนี้ครับ 전화 벨 소리에 피아노 소리, 찬송가로 누가 피아노 치는 소리가 같이 들리는 거예요. คือพอระหว่างที่โทรศัพท์กันอยู่ครับ ผมก็ได้ยินเสียงเข้ามามันเหมือนเป็นคนดีดเปียโนที่เป็นเหมือนเสียงเพลงสรรเสริญครับ 아, 저 목사님 딸이 피아노를 치나? ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่าลูกสาวของเขาแบบดีดเปียโนหรือเปล่า 야, 저 집 부자다. โอ้สงสัยที่บ้านเนี่ยน่าจะเป็นคนร่ำรวย 그러니까 사람들이 5명이나 한국에 자기들이 비행기표 끊어가지고 자기들이 뭐 회비도 내고 다 해서 가는 거지. อ๋อคนก็เลยคน5 คนของเขาเนี่ยเขาก็เลยจองตั๋วเครื่องบินเอง แล้วก็จ่ายค่าเข้าร่วมแคมป์เอง 그래서 하여튼 이제 한국에 가게 됐는데 แล้วก็สุดท้ายก็ได้ไปที่ประเทศเกาหลีครับ 그때는 제가 잘 뭐 이 모든 걸 잘 몰랐을 때죠. ตอนนั้นผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องราวอะไรครับ 아이고 막 한국에 오래간만에 가니까 เพราะว่าไปเกาหลีในแบบรอบนานๆครั้ง 태국에 유명한 게 과일이잖아요.
อย่างถ้าประเทศไทยเนี่ยสิ่งที่มีชื่อเสียงก็คือผลไม้ 망고, 뭐 소모, 뭐 망고스틸, 막 이런 과일을 막 만들어 많이 준비해가지고 ก็ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงครับหรือว่าส้มโอหรือว่ามังคุดผมก็ 가는 เตรียม 사람한테 소모를 하나 가방에 하나씩을 넣으라고 했는데 ก็คือจะให้ในคนที่ไปเนี่ยผมก็ให้เอาของพวกนี้ใส่ในกระเป๋าของแต่ละคน 그 자기 가방이 크니까 아니 무거워지니까 แล้วพอกระเป๋ามันหนักขึ้นค่ะ 아니 그걸 하나도 이렇게 모아가지고 ก็เลยรวมมาอยู่ที่เดียว 아니 나는 하나로 모으면 걸릴까봐 하나씩 줬는데 ผมกลัวว่าถ้าเกิดว่าเอามารวมไว้ที่เดียวเดี๋ยวมันจะถูกจับได้ก็เลยให้เป็นแบ่งไปให้คนละถุงเล็ก 자기는 자기가 가지기 싫으니까 무거우니까 ๆเพราะแต่ว่าเจ้าตัวเขาก็ไม่อยากเอาไปครับเพราะว่ามันหนั 큰 ก 가방을 하나 자기들이 만들어가지고 แล้วเขาก็เลยเอากระเป๋าใบใหญ่1 ใบมาครับ 거기다가 과일을 다 집어넣는데 แล้วใส่ผลไม้ลงไปทั้งหมด 나는 그것도 몰랐어요. ผมก็ไม่รู้ครับ 인천공항에 딱 도착했는데 พอไปถึงสนามบินอินชอน 빨간 딱지가 붙어가지고 แล้วก็คือมันมีสติ๊กเกอร์มาแปะครับ 아니 다른 사람은 다 짐 가고 찾아고 바로 나갔는데 เพราะว่าคนอื่นเนี่ยเขาได้กระเป๋าแล้วเขาก็ออกไปทั้งหมด 가방들은 아니 과일들은 가방을 잡혔는 거라. ก็คือกระเป๋าที่ใส่ผลไม้มาก็คือถูกจับได้ครับ 그럼 뭐 벌금을 내야 된다고 하고 못 나가게 하고 เขาก็ไม่ให้ออกไปบอกต้องจ่ายค่าปรับ 하여튼 그 문제 때문에 제가 한참 있다가 밖에 나갔는데 คือพอมีปัญหานี้ผมก็เลยก็อยู่ในนั้นสักพักหนึ่งแล้วค่อยได้ออกไป 나가자마자 거기 마중을 나왔던 사람들이 나한테 뭐라고 하냐. พอออกไปถึงปุ๊บคนที่ออกมารับครับก็ได้บอกกับผมแบบนี้ครับ 큰일 났습니다. ว่าเกิดเรื่องใหญ่แล้ว 무슨 일이야? ผมเลยถามอะไรเหรอ 태국 사람들 5명이 다 도망갔습니다. ก็คือคนไทย5 คนหนีไปหมดแล้ว 에? 그 목사님이 데려온 사람들이 다 도망갔다고요? ก็เลยถามว่าฮะคนที่พวกศิษยาภิบาลคนนั้นพามาหนีไปหมดแล้วเหรอ 그 목사님이 아니었고 ก็คือจริงๆแล้วเขาไม่ใช่ศิษยาภิบาลนะครับ 브로커였죠. เป็นเหมือนเป็นโบรกเกอร์ครับ 태국 사람들을 취업시키기 위해서 ก็คือจะไปหางานให้คนไทย 그 자기들이 혼자 가면 잡히니까 แต่ถ้าเขาไปด้วยตัวเขาเองเนี่ยจะโดนจับได้ 우리하고 가면 우리가 보증을 써주니까 แล้วถ้าเกิดว่าไปกับพวกเราเนี่ยเราจะเขียนใบรับรองให้เขา 그걸 우리를 이용해가지고 나를 이용해가지고 ก็คือหลอกใช้ผมครับ 공항에 도착하자마자 พอไปถึงสนามบินปุ๊บ 그 사람들이 도망가 버렸네. พวกเขาก็หนีไปหมดเลยครับ 아이고 이 사실이 박 목사님에게 알려져가지고 แล้วเรื่องนี้ก็ไปถึงอาจารย์พาร์ค 나가니까 박 목사님 이제 그 나왔던 형제님이 나보러 박 목사님 전화 왔다고 받으라고 하는데 ก็คือพอผมออกไปปุ๊บแล้วก็บาร์เดอร์ที่มารับผมก็บอกว่าอาจารย์พาร์คโทรมาให้รีบรับ 막 목사님이 무척 화가 나시는 거예요. อาจารย์ก็โกรธมากครับ 자네가 이 우리 김부순이 선교일을 다 망치려고 하는 거야. บอกว่าเธอพยายามจะทำลายโบสถ์ของเราเหรอ 어떻게 관리를 해가지고 그런 사람이 도망가게 한 거야. ทำไมดูแลยังไงทำไมเขาหนีไป 야, 진짜 그 사건이 일어났는데 พอเกิดเหตุนี้ขึ้นครับ 이제 그래도 이제 하여튼 거기 있는 사람이라도 데리고 이제 세계대회 장소로 가야 되는데 แล้วก็อย่างน้อยก็ต้องพาคนที่ไปด้วยกันแล้วก็พาไปที่ World Camp ที่จัด World Camp ครับ 그때는 첫째 주에는 대덕 수양관에서 시작을 했는데 อย่างตอนนั้นเนี่ยอาทิตย์แรกเนี่ยจะไปเริ่มที่หออบรมของเราที่แทดอกครับ 내가 대덕 수양관에 도착하면 목사님한테 인사를 해야 되는데 พอผมไปถึงที่แทดอกเนี่ยผมจะต้องไปทักทายอาจารย์ 목사님 만나면 막 뭐라고 할 것 같아가 내가 인사를 못 드렸어요. คือผมกลัวว่าไปเจออาจารย์แล้วอาจารย์จะว่าอะไรหรือเปล่าก็เลยไม่ได้ไปทัก 조금이라도 ทาย 늦게 ครับ 만나야 되겠다. ผมคิดว่าอย่างน้อยก็เจอช้าๆก็ดีกว่า 근데 접수를 먼저 하고 ผมก็เลยไปลงทะเบียนก่อนครับ 사실 목사님 인사하고 접수해야 되는데 จริงๆแล้วแค่ไปเจออาจารย์จริงๆต้องไปเจออาจารย์ก่อนแล้วค่อยมาลงทะเบียน 만나는 게 두려워가지고 ผมกลัวที่จะต้องไปเจอครับ 접수를 먼저 한다고 ผมก็เลยลงทะเบียนก่อน 안 갔어요. แล้วก็ไม่ไปครับ 근데 방송에 나오잖아요. แล้วก็มีประกาศครับ 김학철 선교사 도착했습니까? มิชชันนารีคิมฮักเชิญถึงหรือยัง 빨리 사택으로 오십시오. ขอเชิญมาที่บ้านอาจารย์ 진짜 그 전화를 받고 막 사택 안으로 들어가는데 แล้วพอผมได้ยินแบบนั้นผมก็เข้าไปที่บ้านอาจารย์ครับ 막 감옥에 들어가는 기분이에요. ผมรู้สึกเหมือนเข้าคุก 딱 이제 사택에 들어가 목사님이 인사하니까 พอเข้าไปในบ้านอาจารย์แล้วไปทักทายครับ 무슨 일을 어떻게
한 거야. 이게 무슨 일이야? ก็เลยอาจารย์ถามว่ามันเรื่องอะไรเนี่ยมันเป็นแบบนี้ได้ยังไง 경찰서에 전화 왔다. มีสายมาจากมีตำรวจโทรมา 전화 받아. รับสาย 그리고 제가 이렇게 전화를 받는데 แล้วผมก็รับสายครับ 그 경찰이 나한테 그러는 거예요. ตำรวจได้บอกแบบนี้กับผมครับ 당신이 이런 불법을 저질렀기 때문에 ก็คือเพราะว่าคุณทำผิดกฎหมายแบบนี้ 당신은 감옥에 갈 겁니다. คุณจะถูกจะต้องเข้าคุก 이게 신문에도 지금 다 나왔어요. แล้วตอนนี้ก็คือออกหนังสือพิมพ์ 도망가면 안 됩니다. อย่าหนี 우리가 경찰이 거기 잡으러 갈 겁니다. เพราะว่าตำรวจจะไปที่นั่น 이렇게 지금 나하고 이렇게 경찰하고 전화를 통화하고 있는데 ผมกำลังโทรคุยกับตำรวจแบบนี้ครับ 목사님은 이제 그 사택에서 이렇게 나가가지고 반사 모임하러 가신 거예요. อาจารย์ก็ได้ออกไปจากห้องบ้านของอาจารย์ แล้วก็ไปมีตติ้งกับพวกครูกลุ่มครับ 그러면서 막 나가시면서 แล้วตอนที่ออกไป 저한테 뭐라고 하고 가시냐면 แล้วอาจารย์ก็บอกกับผมว่า 그래 일이 커가지? ก็เลยพูดว่าใช่เรื่องมันใหญ่ใช่ไหมล่ะ 내가 지금 나하고 경찰하고 얘기하는데 어떻게 다 들었나? ก็คือผมงงว่าเอ๊ะหรือว่าที่ผมคุยกับตำรวจอาจารย์ได้ยินเหรอ 야 목사님 다 알고 계시는데 อาจารย์รู้ทุกอย่าง 야 내가 조금 있으면 경찰에 와서 잡혀갈 텐데 แล้วอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตำรวจมาจับฉันแน่เลย 야 큰일 났다. อุ้ยเรื่องใหญ่แล้วเนี่ย 하여튼 전화를 끊고 ผมก็เลยวางสายไปครับ 제가 어떻게 해야 될지 몰라가지고 ผมก็ไม่รู้ครับจะต้องทำยังไง 이제 접수도 이제 다 끝났고 ก็ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว 다 이제 사람들이 반사 모임한다고 모여 있는 방이 있었어요. มันมีห้องหนึ่งครับที่พวกครูกลุ่มก็มารวมตัวกัน 목사님이 거기 계시고 อาจารย์ก็อยู่ที่นั่น 그러니까 저도 이제 거기에 참석을 해야 되는데 ผมจะต้องไปเข้าร่วมตรงนั้น 근데 거기 들어가기가 싫어요. ผมไม่อยากจะเข้าไปเลยครับ 근데 어떻게 할 수 없어가지고 แต่ทำอะไรไม่ได้แล้วครับตอนนั้น 제일 뒷문을 살짝 열어가지고 ผมก็เลยเปิดประตูหลังสุด 이렇게 고개를 แล้วก็คือซ่อนค 막 รับ 기어서 막 이렇게 แบบเหมือนคานเข้าไปเลยครับ 이렇게 제일 뒤에 앉았어요. แล้วก็นั่งที่ท้ายสุด 그때 이제 막 이제 우리 나이처스 댄스를 막 배우고 막 시작할 때인데 ตอนนั้นเป็นตอนที่แบบเขาก็กำลังเรียนการเต้นไลเชียสกันอยู่ 그 나이처스를 가르치는 그 리더가 나이처스를 불러가지고 나이처스를 그 언더덧이라는 댄스를 막 가르치는 거예요 우리 교사들한테. ก็คือตอนนั้นก็คือเอาพวกไลเชียสมาครับแล้วก็มาสอนเพลง Under the Sea ให้กับพวกครูกลุ่ม 다 같이 따라서 이제 배우고 ก็คือทุกคนก็กำลังทำตามกำลังเรียน 이제 พร้อมๆกัน 한참 그 언더덧을 배웠어요. ก็กำลังเรียนเพลง Under the Sea อยู่ค 다 รับ 끝났어요 이제 แล้วก็ 배우고. เรียนจบแล้วครับ 사유자가 말했어요. แล้วก็ตอนนั้นก็พิธีกรก็บอกว่า 이제 목사님이 나오셔서 말씀 전해주겠습니다. แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะอาจจะเชิญอาจารย์พักออกมาสอนพระค 목사님 앞에 나오셨어요. ำอาจารย์พักก็ออกมาค 아 รับ 내가 말씀 전하기 전에 ก่อนที่ฉันจะสอนพระค 우리가 조금 전에 댄스를 배웠는데 ำก่อนหน้านี้เราเรียนเต้นมา 누가 앞에 나와서 댄스 할 사람 있어요? มีใครอยากจะออกมาเต้นให้ดูก่อนไหม 누가 나오겠어요? ใครจะออกมาครับ 아무도 안 나가려고 그래. ก็ไม่มีใครออกมาครับ 다 고개만 숙이고 ทุกคนก็คือก้มหน้าหมดเลย 막 혹시 목사님하고 이렇게 눈이 마주치면 부를까 봐 เพราะว่ากลัวว่าถ้าสบตาอาจารย์แล้วเดี๋ยวอาจารย์เรียก 이렇게 숙이고 ทุกคนก็ก้มหัวหมดเลยครับ 저도 이제 고개를 딱 숙이고 ผมก็ก้มหน้าครับ 근데 갑자기 목사님이 แล้วอยู่ดีๆอาจารย์ก็พูดว่า 태국의 김학재 선교사 어디 갔어요? มิชชันนารีจากประเทศไทยคิมฮักเชิญอยู่ไหน 사모님도 와 있죠? แล้วก็ซามูนิมก็มาด้วยใช่ไหม 앞에 나와서 댄스해요. งั้นออกมาเต้นข้างหน้านี้ 예? ผมก็ฮะ 난 지금 조금 있으면 감옥에 갈 것 같은데 ตอนนี้ผมยังกลัวอยู่เลยว่าเดี๋ยวจะโดนอีกแป๊บหนึ่งจะโดนจับไปเข้าคุก 그런 마음 있는데 댄스 하겠어요? คือตอนนี้มีใจแบบนี้จะเต้นอะไรออกเหรอ 이 ครับ 댄스가 쳐져요? มันเต้นได้เหรอครับ 근데 뭐 목사님이 뭐 제 마음 생각합니까? แต่ว่าอาจารย์คิดถึงจิตใจผมหรือเปล่า 나오라는 거죠. ก็คือบอกให้ออกมา 그래 하여튼 언더스테시를 이제 그 댄스를 췄던 일이 있었는데 แล้วผมก็ตอนนั้นก็คือเป็นเรื่องที่เต้นเพลง Under the Sea ครับ 저는 이제 한 달 후에 이 세계대회 끝나면 태국으로 돌아가야 되는데 แล้วก็หลังจากนั้นอีก1 เดือนเนี่ยพอ World Camp จบก็จะต้องกลับมาที่ประเทศไทย 그때는 세계대회를 한 달 했어요. คือตอนนั้น World Camp จัด1 เดือนครับ 한 달이 얼마나 길은지 คือ1 เดือนมันยาวมากเลยครับ 항상 어떤 생각을 해요. ตอนนั้นผมคิดว่า 야 경찰이 언제 올까? ตำรวจจะมาเมื่อไหร่ 나를 언제 잡으러 ฉันจะ 갈까? โดนจับเมื่อไหร่ 그 생각밖에 내가 안 하는 거예요. คือผมคิดแค่นั้นเลยครับ 너무 두려웠어요. ผมรู้สึกกลัวมาก 그래 하여튼 이 세계대회 끝나고 แล้วพอหลังจากจบ World Camp 이제 태국으로 이제
오야 되는데 แล้วจะต้องกลับมาที่ประเทศไทย 이미그레이션을 이제 내가 통과할 때 ตอนที่ผมจะต้องผ่านที่ตม 경찰이 꼭 나를 잡으러 올 것 같아요. ผมรู้สึกเหมือนว่าตำรวจจะมาจับผมครับ 근데 하여튼 이미그레이션을 통과했는데 แล้วผมก็ผ่านตม 아무도 없잖아요. แล้วผมก็หันดูไม่มีใคร 안 잡아가는 거라. สุดท้ายไม่ได้โดนจับไป 그리고 결국 뭐 아무 문제 없이 태국에 들어왔는데 ผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยครับ กลับมาที่ประเทศไทย 지금도 저는 잘 모르겠어요. ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ครับ 그때 그 전화가 누가 했는지 진짜 경찰이 한 건 분명한데 จริงๆผมก็ไม่รู้ครับมันจริงๆมันตำรวจครับที่โทร 근데 มา 경찰이 왜 안 잡아왔을까? แล้วทำไมผมก็ไม่รู้ว่าทำไมตำรวจไม่มา 그게 큰 문제가 될 줄 알았는데 ผมคิดว่ามันจะเป็นปัญหาใหญ่ 그게 큰 문제가 아닌 거예요. แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ครับ 그래서 뭐 아무런 문제 없이 이렇게 끝났는데 ก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วเรื่องก็จบลง 자, 제가 왜 오늘 이런 얘기를 하는 줄 압니까? ทำไมผมถึงพูดเรื่องนี้ครับ 성경에 이런 말씀이 있습니다. ในพระคัมภีร์มีคำพูดแบบนี้ครับ 13절 우리가 읽었던 에베소 3장 13절 ในเอเฟ 아니 ส 12절 13절 ในเอเฟซัสบทที่3ข้อที่12และ13นะครับในพระองค์นั้นเราจึงมีใจกล้าและมีโอกาสที่จะเข้าไปให้ถึงพระองค์ ด้วยความไว้ใจเพราะความเชื่อในพระองค์ เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงขอร้องท่านว่าอย่าท้อถอยเพราะความยากลำบากของข้าพเจ้า เพราะเห็นแก่ท่านซึ่งเป็นศักดิ์ศรีของท่านเอง 이게 무슨 말이에요? หมายความว่ายังไงครับ 복음을 전하다가 보면 เวลาเผยแพร่ข่าวประเสริฐ 내가 생각지 않은 어떤 문제가 크게 일어날 때가 있어요. มันจะมีตอนที่บางครั้งเราคิดไม่ถึงเลยครับ เกิดปัญหาใหญ่โตขึ้น 내가 그때 어떤 생각을 하는 거예요. ตอนนั้นผมคิดยังไงครับ 복음 전하려고 하니까 พอจะเผยแพร่ข่าว 일이 ประเสริฐ 잘못돼가지고 ก็มีอะไรผิดพลาด 감옥에 갈 수도 있겠구나. แล้วก็คงต้องเข้าคุก 이제 좀 복음 전하는 거 잠깐 쉬고 งั้นเดี๋ยวเราพักการเผยแพร่ไปก่อน 복음을 전하는 일을 좀 뒤로 하고 내가 나를 지키는 일을 그냥 내가 하고 싶은 일을 하고 싶은 거예요. ก็คืออยากที่จะให้การเผยแพร่เนี่ยเอาไว้ทีหลัง แล้วก็อยากที่จะปกป้องตัวเองอยากจะทำในสิ่งที่ผมอยากทำมากกว่า 근데 하나님은 그때 저에게 뭐라고 말하는 거예요? แต่ว่าตอนนั้นพระเจ้าบอกกับผมว่า 복음을 อย่างไรครับ 전하다가 어떤 문제가 있을 때 ตอนที่เผยแพร่ข่าวประเสริฐแล้วมีปัญหาอะไร 낙심하지 말아라. อย่ากังวล 여기 어떤 환란에 대해서 낙심치 말라라. ได้บอกไว้ว่าอย่า 13 ท้อถอยเพราะความยากลำบากของอย่าท้อถอยเพราะความยากลำบาก 복음 전하다가 어떤 문제가 있으면 ถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นตอนเผยแพร่ข่าวประเสริฐ 우리는 낙심할 때가 많은 거라. มีตอนที่เราท้อถอยหลายครั้งครับ 또 일어나가지고 복음을 전하면 되는데 จริงๆแค่ลุกขึ้นแล้วเผยแพร่ก็ได้ 그런 어떤 위험한 일 때 또 일어날 것 같아가지고 복음 전한 일을 중단을 하는 경우가 많이 있는 거예요. ก็คือกลัวว่าจะเกิดปัญหาแบบนั้นขึ้นอีกแล้วก็หยุดเผยแพร่ครับ 내가 또 계속 복음 전을 이보다 더 큰 일 일어나면 어떻게 하나. ถ้าเกิดว่าฉันเผยแพร่เรื่อยๆมีเรื่องใหญ่กว่านี้จะทำยังไง 이제 큰일 하지 말자. เราอย่าทำอะไรใหญ่โตเลย 그냥 조용조용히 복음 전하면 되는 거 아니야? เราเผยแพร่เงียบๆเถอะ 사단이 그렇게 내 마음을 속일 때가 있는 거예요. มีตอนที่มารซาตานก็จะหลอกจิตใจของผมแบบนี้ครับ 그런 때 낙심하지 말고 ตอนนั้นอย่าท้อถอย 담대하게 또 일어나서 복음을 전하는 거야. ให้มีใจกล้าแล้วออกไปเผยแพร่ข่าวประเสริฐอีก 자, 바울이 복음을 전하러 가다가 ตอนที่เปาโลไปเผยแพร่ข่าวประเสริฐ 자기가 탄 배가 파손이 됐잖아요. ตอนนั้นเรือของเขาก็ได้แตกครับ 또 너무 추워가지고 แล้วก็หนาวมาก 나무를 이렇게 긁어서 불을 놓으려고 하는데 พยายามที่จะมาจุดไฟครับเอากิ่งไม้มา 목사가 물었잖아요. แล้วงูก็ฉกอีก 그러면 에이 복음 전하지 말자. อย่าเผยแพร่ข่าวประเสริฐเลย 복음 전하는 일 하는데 왜 계속 어려운 일만 일어나는 거야? เราแค่เผยแพร่ทำไมถึงมีแต่เรื่องยากลำบาก 에이 좀 조용히 살자. เราอยู่กันแบบเงียบๆเถอะ 사단은 그렇게 우리를 속여가지고 มารซาตานจะหลอกเราแบบนี้ครับ 담대하게 복음을 전하는 마음을 죽이는 거예요. แล้วก็ฆ่าจิตใจที่เผยแพร่ข่าวประเสริฐอย่างใจกล้า 나도 막 그렇게 큰일 벌여가지고 복음 전하지 말자. เราอย่ามาสร้างเรื่องใหญ่แบบนี้แล้วเผยแพร่เลย 조용히 살자. เราอยู่แบบเงียบๆดีกว่า
그런 생각을 사단이 줄 때가 있는데 มันมีตอนที่มารซาตานให้ความคิดแบบ 우리는 นี้ 그런 어떤 생각에 이끌려 가지고 เราจะถูกลากไปด้วยความคิดแบบนี้ 담대히 복음을 전하지 못할 때가 있어요. แล้วก็มีตอนที่เราไม่สามารถเผยแพร่ข่าวประเสริฐด้วยใจที่กล้าได้ครับ 왜 그래요? ทำไมครับ 내가 너무 큰 เพราะ 사람이니까. ว่าเราเป็นคนที่ใหญ่โตครับ 근데 바울은 แต่สำหรับเปาโล 복음을 전하다가 환란이 많았는데 เวลาเผยแพร่ข่าวประเสริฐเขาก็มีความยากลำบากมากมาย 또 일어나 가지고 또 담대히 복음을 전하는 이유가 뭡니까? แล้วก็ยังลุกขึ้นออกไปอีกแล้วไปเผยแพร่ข่าวประเสริฐเพราะอะไรครับ 3장 8절이에요. อยู่ในข้อที่บทที่3ข้อที่8ครับ 자기는 너무 작은 중에 작은 사람이니까 เพราะว่าเขาเป็นคนที่เล็กน้อยที่สุด 내가 ในบร 복음 รดาคน 전하가서 เล็กน้อย 18배면 어쩌나. ถ้าเกิดว่าถูกเหยียบเผยแพร่ข่าวประเสริฐแล้วถูกเหยียบย่ำจะเป็นอะไร 아, 배 말아요. 물려서 죽어도 어떠나. จะโดนงูกัดจะเป็นอะไร 아, 복음을 전할 수만 있다면 ถ้าเกิดว่าสามารถเผยแพร่ได้ 감사하다. ก็รู้สึกขอบคุณแล้ว 하나님은 그런 마음을 바울에게 만들어주는 거죠. พระเจ้าเป็นคนสร้างจิตใจเหล่านี้ให้กับเปาโลครับ 지금 생각해 보니까 พอลองคิดดูครับ 야 목사님이 앞에 나와서 언더샷이 출하는 것은 การที่อาจารย์บอกว่าให้ออกมาเต้น Under the Sea 야 ข้างหน้า 그런 일이 일어났다고 해가지고 움츠리지 마. ว่าอย่ามัวแต่มาหดตัวลงเพราะมีเรื่องแบบนั้น 내가 네 그런 일이 일어났다 해서 내가 너를 미워하고 버리는 것도 아니야. ไม่ใช่ว่ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นแล้วฉันจะเกลียดชังหรือว่าทอดทิ้งเธอ 나는 내 생각에서 내가 이런 문제가 일어났으니까 ในความคิดของผมครับคิดว่ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น 목사님이 나를 버리는 거 아닌가? อาจารย์จะทิ้งฉันหรือเปล่า 경찰이 와서 날 잡아가는 거 아닌가? ตำรวจจะจับฉันไปหรือเป 그런 ล่า 생각에 이제 빠져가지고 ผมจมลงไปในความคิดแบ 내가 บนี้ครับ 담대히 복음을 전하는 일을 소홀히 했던 거예요. ทำให้ผมเองเนี่ยก็เลยคิดน้อยกับการเผยแพร่ข่าวประเสริฐ 그러나 진짜 복음을 전하는 만한 마음을 가진 사람들은 แต่สำหรับคนที่มีใจที่อยากจะเผยแพร่ข่าวประเสริฐ 그래 내가 복음 전하다 죽어도 좋다. ต่อให้ฉันเผยแพร่แล้วฉันจะต้องตายก็ไม่ 아니 เป็นไร 복음 일이 너무 큰데 เพราะว่างานของข่าวประเสริฐมันใหญ่โต 나같이 작은 사람이 뭐 그런 일을 당하다가 죽어도 괜찮지. คนที่เล็กน้อยอย่างฉันต่อให้เจอเรื่องแบบนั้นแล้ว 아, ตายก็ 진짜 ไม่เป็นไร 그거 영광스러운 일이지. เป็นเรื่องที่เป็นเกียรติ 자, 우리가 이렇게 지금 이제 각 구역마다 장소를 얻어가지고 집회를 하는데 ตอนนี้ในแต่ละเขตของเราก็จะไปหาสถานที่เพื่อที่จะจัดงานอบรมครับ 첫날은 그 금요일 날은요 วันแรกครับวันศุกร์ 이렇게 이제 영화도 다 끝나고 제가 말씀도 다 끝나고 หลังจากที่หนังจบแล้วผมก็ได้สอนพระคำจบ 개인 교제하는 시간이 있어요. ก็จะเป็นช่วงเวลาเผยแพร่ครับ 어떤 한 50세 정도 된 아저씨하고 저하고 개인 교제를 하고 있어요. ก็คือเป็นการสามัคคีธรรมเดี่ยวแล้วก็จะมีคุณลุงคนหนึ่งอายุประมาณ50มาคุยกับผม 저한테 그래요. ก็ได้พูดกับผมแบบนี้ครับ 내가 그 교회 나가면 뭘 줍니까? 그러는 거예요. พูดว่าถ้าผมไปที่โบสถ์นี้แล้วจะให้อะไรเหรอครับ 그 말은 돈을 주냐 이 말이죠. คือหมายความว่าให้เงินเหรอ 우리는 돈 안 주는데요. เราบอกเราไม่ให้เงิน 아, 내가 지금 요새 일하는 게 없는데 집에서 놀고 있는데 ก็บอกว่าทุกวันนี้เขาก็ไม่ได้ไปทำงานที่ไหนก็แค่อยู่ที่บ้านเฉย 아, 거기 교회 가면 그 부엌에서 뭐 일할 게 없습니까? ๆแล้วก็ถามว่าถ้าไปที่โบสถ์นั้นในครัวมีอะไรให้ทำหรือเปล่า 거기 일을 하면 얼마 줘요? ถ้าเกิดทำงานที่นั่นได้เงินเท่าไหร่ 아, 우리는 부엌에서 일할 것은 자매들이 많아가지고 เราก็บอกว่ามีซิสเตอร์ที่ทำงานในครัวเยอะแล้ว 그 남자들은 필요 없습니다. บอกว่าผู้ชายไม่ได้จำเป็นจะต้องเข้าไปในครัว 아이 그러면 낭짠이라도 하는 거 없어요? บอกว่าไม่มีเหรอล้างจานอะไรก็ได้ 아 여기 낭리안 링컨들이 많아가지고 낭짠 할 사람 없어요. เราบอกว่าตรงที่นี่เรามีนักเรียนลิงคอล์นเขาก็ล้างจานของเขาเอง 아 우리 일할 게 딱 있는데 เรามีงานให้ทำอย่างหนึ่ง 허팍을 짓는데 เราสร้างหอพักอยู่ 그 깜박건을 할 수 있어요. กรรมกรน่ะได้ครับ 아 그거 너무 힘들어요. เขาบอกโอ้ยลำบากไปไม่เอา 아 그건 못 돼요. บอกทำไม่ได้ 아니 집회를 끝나고 나니까 แล้วพอจบงานอบ 아니 รม 이런 사람이 온단 말이죠. ก็จะมีคนแบบนี้ครับ 그러면 세상이 어떤 생각을 해? แล้วเราจะคิดยังไงครับ 야 이렇게 좋은 장소 빌려가지고 ถ้าเกิดว่าเราจองเช่าสถานที่ดีๆแบบนี้ 이런 사업으로 오는데 แล้วมีคนแบบนี้มา 또 할래? จะทำอีกไหม 사단이 어떤 생각을 줘요? บานซาตานจะให้ความคิดแบบไหนครับ 하지마 하지마. อย่าทำเลย 낙심하게 하는 거라. ก็จะทำให้เราท้อถอยครับ 에이
뭐 사람들이 구원을 받겠나? ผู้คนจะได้รับข่าวจะได้รับการชำระบาปเหรอ 자꾸 그런 생각을 사단이 줘가지고 มารซาตานจะให้ความคิดแบบ 근데 นี้ 이 복음을 전하는 일을 주저주저하게 만드는 거예요. ก็คือทำให้ใจที่เราอยากจะเผยแพร่ด้วยความกล้าหาญเนี่ยมันได้หดตัวลง 바울도 복음을 전하다가 보면 เปาโลครับเมื่อตอนที่เขาเผยแพร่ข่าวประเสริฐ 그런 저런 일이 참 많이 있었는데 ก็มีเรื่องนู้นเรื่องนี้เกิดขึ้นมากมาย 거기에 낙심하지 않았는 거예요. แต่เขาก็ไม่ได้ท้อถอยครับ 수없이 그런 낙심할 일이 많아도 จริงๆต่อให้มีเรื่องที่จะต้องท้อถอยมากมาย 뭘 믿었어요? แต่เขาเชื่ออะไรครับ 아까 노마서 1장 13절에서 ในโรมบทที่1ข้อที่13ครับ 하나님이 이 노마에 열매를 많이 주실 것이다. พระเจ้าเนี่ยจะให้ผลมากมายในโรมแห่งนี้ 다른 이방인 중에서와 같이 열매를 맺게 하려 함이로다. เพื่อข้าพเจ้าจะได้เก็บเกี่ยวผลในหมู่พวกท่านด้วย 지금까지는 길이 많이 막혔다 해도 ต่อให้ก่อนหน้านี้เนี่ยหนทางมันถูกขวาง 그걸 뛰어넘고 왔어요. ก็ได้ข้ามผ่านสิ่งเหล่านั้นแล้วมาที่นี่ 분명히 하나님이 열매를 많이 줄 거에 대한 믿음을 가지고 มีความเชื่อว่าพระเจ้าจะให้ผลมากมาย 복음을 전하고 있는 이 바울의 마음. จิตใจของเปาโลที่เผยแพร่ข่าวประเสริฐ 하나님이 우리에게 이런 마음을 주는 거예요. พระเจ้าก็ให้จิตใจแบบนี้กับพวกเราครับ 저는 제가 에베소 말씀을 이렇게 읽을 때마다 ตอนที่ผมอ่านในพระคัมภีร์เอเฟซัส 목사님이 태국에 오셔가지고 ตอนที่อาจารย์มาที่ประเทศไทย 우리에게 말씀을 전해줬어요. แล้วก็สอนพระคำกับพวกเรา 1998년도나 98년도 정도 된 것 같은데 น่าจะเป็นประมาณปี 1998 ครับ 저희 사톤 따이에 가면 ถ้าไปที่สาทรใต้ 아예 YWC였던 거예요. YMCA. จะมี YMCA ครับ 그 옆에는 YWCA가 또 있고 그 옆에 바로 YMCA가 있는데 ก็จะมี YWSC แล้วก็เป็น YMCA อยู่ข้างๆครับ 거기서 우리가 빌려가지고 집회를 했어요. คือเราก็ไปยืมไปเช่าสถานที่นั้นแล้วก็จัดงานอบรม 그때 목사님이 에베소서 말씀을 전해주셨는데 ตอนนั้นอาจารย์ได้สอนพระคำเอเฟซัส 에베소 1장 이런 말씀이 있습니다. ในเอเฟซัสบทที่1มีพระคำแบบนี้ครับ 3절에 보면 ในเอเฟซัสบทที่1ข้อที่3เอเฟซัสบทที่1ข้อที่3ครับสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าของเราผู้ทรงโปรดประทานพระพรฝ่ายวิญญาณแก่เราในนานาประการในสวรรคสถานโดยพระคริสต์ 하나님이 하늘에 속한 모든 신령한 복을 학철에게 주었다. พระเจ้าได้โปรดประทานพระพรฝ่ายวิญญาณแก่ฮักชอน 너는 복받은 사람이야. เธอเป็นคนที่ได้รับพระพร 너를 통해서 태국이 변할 거야. ผ่านทางเธอประเทศไทยจะเปลี่ยนแปลง 그러면서 목사님 뭐라고 말씀해요? และอาจารย์ก็ได้พูดแบบนี้ครับ 나는 네가 진짜 부럽다. ฉันอิจฉาเธอมาก 너는 복받은 เพราะ 사람이야. ว่าเธอเป็นคนที่ได้รับพระพร 너를 통해서 태국에 큰 복음의 역사가 일어날 거야. ผ่านทางเธอที่ประเทศไทยจะเกิดงานของข่าวประเสริฐอย่างยิ่งใหญ่ 참되이 복음을 전해. เผยแพร่ข่าวประเสริฐอย่างกล้าหาญ 목사님이 이 말씀을 전하시면서 อาจารย์ได้สอนพระคำนี้ครับ 너무 기뻐하시는 거예요. แล้วก็ดีใจยินดีมาก 그 하나님을 찬양합니다. ๆสรรเสริญพระองค์ 자, 벌써 27년 전에 เป็นตอนนี้ผ่านมา27 ปีแล้วครับ 목사님이 YMCA에 오셔가지고 ตอนนั้นอาจารย์มาที่ YMCA 이 말씀을 전하시면서 แล้วก็สอนพระคำนี้ 나한테 뭐라고 그랬어요? แล้วได้บอกกับผมว่ายังไงครับ 너는 복받은 사람이다. เธอเป็นคนที่ได้รับพระพร 나는 네가 부러워. ฉันอิจฉาเธอ 나도 이렇게 선교사가 되어서 복음 전하고 싶은데 ฉันอยากจะเป็นมิชชันนารีแล้วก็สอนแล้วก็เผย 나는 แพร่ 니한테 이 태국을 맡긴 거야. ฉันเนี่ยฝากประเทศไทยกับเธอ 너를 통해서 큰 복음의 역사가 일어날 거야. ผ่านทางเธอจะมีงานของข่าวประเสริฐเกิดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่
목사님이 말씀을 전하시면서 อาจารย์ได้สอนพระคำแบบนี้ 너무 행복해 하시는 거예요. แล้วก็มีความสุขมากๆครับ 그러면서 여기 1장에 어떤 말씀이 있냐면 แล้วในบท 2장 ที่หนึ่ง 10절에서 2장 10절에서 ใน 예, ในบทที่2ข้อที่10ครับ 우리는 그의 만드신 바요 그리스도 예수 안에 선한 일을 위하여 지으심을 받은 자다. เพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์เพื่อให้ประกอบการดีซึ่งพระเจ้าได้ทรงดำริไว้ล่วงหน้าเพื่อให้เรากระทำ 푸아하이 뿌락겁 깐디가 뭐예요? เพื่อให้ประกอบการดีคืออะไรครับ 이게 복음이에요. อันนี้คือข่าวประเสริฐ 우리는 하나님이 왜 우리를 구원하셨습니까? ทำไมพระเจ้าถึงได้ให้ความรอดกับเราครับ 복음의 그릇으로 사용하려고 อยากที่จะใช้เราเป็นภาชนะของข่าวประเสริฐ 그렇게 하나님은 우리를 그렇게 만들어 놓은 거예요. พระเจ้าสร้างเราให้เป็นแบบนี้ครับ 이 컵은 왜 만들어 놨어요? เราสร้างแก้วขึ้นมาทำไมครับ 물을 담아 놓으려고. เพื่อจะให้เติมน้ำลงไป 그러면 하나님은 우리를 이렇게 왜 만들어 놨어요? ทำไมพระเจ้าสร้างเราขึ้นมาครับ 복음을 전하는 그릇으로 만들어 놨다는 거죠. ให้เราเป็นภาชนะในการเผยแพร่ข่าวประเสริฐ 복음의 사용을 받았을 때 ตอนที่ได้รับการใช้งานของโดยข่าวประเสริฐ 가장 행복한 거예요. เป็นตอนที่มีความสุขที่สุดครับ 근데 사람들은 복음의 일을 하려고 하니까 แต่ผู้คนครับพอจะทำงานข่าวประเสริฐ 피곤할 것 같고 ดูเหมือนว่าจะเหนื่อย 뭐 구원 안 받을 것 같고 เหมือนเขาจะไม่ได้รับความรอด 손해 볼 것 같고 เหมือนจะต้องมีการเสียหายอะไร 이런저런 생각을 많이 해가지고 ก็จะคิดแบบนู้นแบบนี้มากมาย 복음을 전하는 일을 자꾸 싫어하는 거예요. ก็ไม่อยากที่จะเผยแพร่ข่าวประเสริฐครับ 그리고 자꾸 낙심을 하면서 แล้วก็ท้อถอยครับ 뒤에 물러가는데 แล้วก็ถอยหลังไปอีก 하나님 오늘 우리에게 뭐라고 말합니까? พระเจ้าได้บอกกับเราว่าอย่างไรครับ 반드시 복음을 전하라. เผยแพร่ข่าวประเสริฐอย่างกล้า 복음을 หาญ 전하다 보면 ถ้าเราเผยแพร่ 이런 저런 일도 많이 일어난다. แล้วมันจะมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เกิดขึ้นมาก 그러지 มาย 마 그때 낙심하지 말고 ตอนนั้นก็อย่างท้อถอย 복음을 전하면 แต่ถ้าเผยแพร่ข่าวประเสริฐ 하나님이 너를 통해 놀랍게 일해. พระเจ้าจะทำงานอย่างมหัศจรรย์ผ่านทาง 너는 เธอ 큰 복을 받은 사람이야. เธอเป็นคนที่ได้รับพระพร 나는 네가 부러워. ฉันอิจฉาเธอ 이렇게 목사님이 말씀하셨는데 อาจารย์ได้พูดแบบนี้ครับ 나는 오늘 여러분에게 말합니다. วันนี้ผมพูดกับทุกท่าน 여러분은 다 복을 받은 사람입니다. ทุกท่านเป็นคนที่ได้รับพระพร 여러분은 태국말을 나보다 더 잘하잖아요. ทุกคนเก่งภาษาไทยยิ่งกว่าผม 아니 그러면 여러분들이 복음을 전하면 ถ้าทุกคนเผยแพร่ข่าวประเสริ 주위 ฐ 사람들이 다 구원을 받는데 ผู้คนทั้งหมดก็จะได้รับการชำระ 이런 บาป 복을 이런 신령한 복을 하나님 우리에게 พ 주었습니다. ระเจ้าได้พระพรที่ยิ่งใหญ่แบบนี้กับเรา 이런 복을 받아놓고 เราได้รับพระพรนี้ 그 말씀을 따라서 복음을 전하면 แล้วถ้าเกิดว่าเราเผยแพร่ข่าวประเสริฐตามพระคำไป 열매를 맺을 수밖에 없습니다. เราได้แต่จะได้ออกผลออกมาครับ 형편적으로 보면 ถ้าดูตามสถาน 복음을 การณ์ 전환을 하려고 하면 이런저런 문제가 많이 일어나는 것 같고 ตอนที่เราทำงานข่าวประเสริฐดูเหมือนจะมีปัญหานู้นนี้เกิด 어떤 ขึ้น 때는 막 한숨을 쉬면서 내가 왜 이런 일을 하나 บางครั้งก็ถอนหายใจแล้วคิดว่าทำไมฉันทำอะไรแบบนี้ 그만하고 쉬자 เราพอเถอะเราพักเถ 막 อะ 사단이 그런 생각을 줄 때도 มี 있지만 ตอนที่มารซาตานใส่ความคิดนี้ให้ 그때 ครับ 팍차고 일어나가지고 ตอนนั้นเองถ้าเกิดว่าลุกขึ้น 다시 일어나가지고 ลุกขึ้นอีกครั้ง 복음을 전하는 거예요. แล้วก็เผยแพร่ข่าวประเสริฐ 제가 하여튼 그때 2002년도에 그 문제가 있어가지고 ตอนนั้นผมเกิดปัญหานี้ขึ้นในปี 수양권에 가서 2002 ตอนที่ไปที่หออบรมแทดอก 고개를 탁 숙이고 있는데 แล้วตอนที่กำลังก้มหน้าลงอยู่ 목사님이 앞에 불렀어요. ตอนนั้นอาจารย์ได้เรียกมาข้างหน้าครับ 춤춰라 춤춰. บอกให้เต้นครับ 너 실망하지 말고. บอกไม่ต้องสิ้นหวัง 아 걱정하지 마. ไม่ต้องกังวล 춤추고 하나님 앞에 맡기고 너는 복음을 전하면 돼. เต้นแล้วก็ฝากไว้กับพระเจ้า 아니 แล้ว 그거 เธอเผย 아무 แพร่ 문제 안 มันไม่ใช่ 돼. ปัญหาอะไรเลย 네가 진짜 뭐 도둑질을 한 것도 사기친 것도 아니야. เธอไม่ได้ขโมยเธอไม่ได้ขี้โกงอะไร 아니 그 사람이 너를 속였는데 ตอนนั้นคนนั้นหลอกเธอ 뭐 그것에 너무 빠질 생각 필요가 없어. ไม่จำเป็นจะต้องจมไปกับสิ่งนั้น 괜찮아. ไม่เป็นไร 발 털어버리고 ก็ทิ้งมันไป 또 일어나서 복음을 전하면 되는 ก็ 거야. แค่ลุกขึ้นแล้วเผยแพร่ข่าวประเสริฐก็ได้ 만약에 내가 그때 두려워가지고 ถ้าตอนนั้นผมกลัวครับ 야 내가 공항에 가면 잡힐지 몰라. ถ้าเกิดว่าไปที่สนามบินแล้วถูกจับ 아 태국에 가면 문제가 있을지 몰라. ถ้าไปประเทศไทยอาจจะมีปัญหา 내가 그때 무서워가 도망갔다면 ถ้าเกิดผมกลัวแล้วหนีไปครับ 내가 복음을 못 전했을 거야. ผมก็คงไม่ได้เผยแพร่ข่าวประเสริฐ 그래 잡히면 잡히자.
ถ้าถูกจับก็ถูกจับ 감옥에 가면 가자. จะเข้าคุกก็เข้า 가자. 그래 태국에 가자. ไปเถอะไปประเทศไทยดีกว่า 아니 들어왔는데 아무 문제가 없잖아요. พอเข้ามาก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ 사단이 우리에게 두려운 마음을 줘가지고 มารซาตานให้จิตใจที่กลัวกับพวกเรา 복음을 못 전하게 할 때가 있는 เพื่อ 거예요. ให้พวกเราไม่สามารถเผยแพร่ข่าวประเสริฐ 이런저런 문제가 복음을 전하다가 많이 일어납니다. เวลาเราเผยแพร่ข่าวประเสริฐก็จะมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เกิดขึ้นครับ 그것이 복음을 전하는 일을 막을 수가 없습니다. แต่สิ่งนั้นเองไม่สามารถจะขวางการเผยแพร่ได้ 바울이 복음을 전하러 가는데 เปาโลไปเผยแพร่ครับ 바울이 탄 배가 침몰이 되는데 ตอนนั้นเรือที่เปาโลกำลังนั่งอยู่มันก็จ 그것이 ม 복음을 전하는 일을 막았습니까? แต่สิ่งนั้นเนี่ยขวางการเผยแพร่หรือเปล่าครับ 14일을 굶었는데 ต่อให้อดอาหารมา14 วัน 그것이 복음을 전하는 바울의 마음을 막았습니까? หรือสิ่งนั้นเองขวางจิตใจของเปาโลในการเผยแพร่ไหมครับ 아니에요. ก็ไม่ได้ขวาง 바울에게 그런 일이 일어나도 ต่อให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับ 털털 เปาโล 털어버리고 ก็ได้ทิ้งทั้งหมดไป 다시 일어나가지고 แล้วก็ลุกขึ้น 복음을 전하러 가는 거예요. แล้วก็ไปเผยแพร่ข่าวประเสริฐครับ 나는 모든 사람에게 헬라인이나 유대 야만인이나 지혜자나 어리석은 사람에 내가 빚진 자다. ฉันเป็นคนที่มีหนี้แก่พวกอารยะหรือพวกอนารยชนทั้งหลาย 난 복음을 전하지 않는다면 ถ้าเกิดว่าฉันไม่เผยแพร่ข่าวประเสริฐ 나에게 큰 화가 있다. จะมีวิบัติแก่ข้า 그런 마음을 하나님 주셔가지고 พระเจ้าให้จิตใจแบบนี้กับเขาครับ 죽음을 무릅쓰고เขาก็เสี่ยงตาย 복음을 전하러 갔습니다. แล้วก็ไปเผยแพร่ข่าวประเสริฐ 자, 저는 오늘 얘기하는 것은 สิ่งที่ผมพูดในวันนี้ครับ 이게 바울에게만 준 마음이 아니에요. นี่ไม่ใช่จิตใจที่พระเจ้าให้กับเปาโลเพียงคนเดียวครับ 여러분에게도 이 마음을 줬다는 พ 겁니다. ระเจ้าให้จิตใจนี้กับทุกท่านแล้ว 여러분도 진짜 여러분의 생명을 무릅쓰고 ถ้าเกิดว่าทุกท่านเสี่ยงชีวิตของทุกท่าน 복음을 전할 수 있는 마음을 줬고 ให้จิตใจในการเผยแพร่ข่าวประเสริฐ 열매를 แบบ 맺을 นี้ 수 있는 일을 하나님이 이미 계획했어요. พระเจ้าได้วางแผนงานทุกอย่างให้เราได้รับผ 한 ล 번 복음을 전하러 갔다가 복음 역사가 없으면 실망하지 마십시오. ถ้าเกิดว่าไปเผยแพร่สักครั้งหนึ่งแล้วมันไม่ได้มีงานของข่าวประเสริฐเกิดขึ้น 뭐 ก็อย่าสิ้นหวัง 100명한테 복음 전했는데 한 명은 구원도 안 받았다고 실망하지 마십시오. ต่อให้เผยแพร่ข่าวประเสริฐกับคนเป็นร้อยแต่ไม่มีใครได้รับการชำระบาปก็อย่าสิ้นหวัง 1000명한테 복음을 전했는데 한 명도 구원 안 받았다고 실망하지 마십시오. หรือเผยแพร่กับคนเป็นพันแต่ไม่มีคนได้รับการชำระบาปก็อย่าสิ้นหวัง 10,000명한테 복음을 전했는데 한 명도 구원을 못 받았다고 실망하지 마십시오. หรือว่าต่อให้เป็นหมื่นคนครับแล้วไม่มีการชำระบาปก็อย่าสิ้นหวังครับ 실망하지 않고 복음을 전하면 ถ้าเกิดว่าเผยแพร่ข่าวประเสริฐโดยไม่สิ้นหวัง 하나님이 분명히 열매를 줍니다. พระเจ้าจะให้ผลอย่างแน่นอน 눈물을 흘리면서 씨를 뿌리는 자는 สำหรับคนที่หว่านเมล็ดด้วยน้ำตา 기쁨으로 거둔다고 그랬어요. ก็จะได้รับผลด้วยความยินดีครับ 복음을 전하면서 울면서 씨를 뿌려요. เราเผยแพร่ข่าวประเสริฐก็คือร้องไห้ไปแล้วก็ 어떤 때는 หว่านเมล็ด 사람들이 강팍하고 대적하고 มีผู้คนที่แข็งกระด้างแล้วก็ต่อต้าน 많은 사람을 대적해도 ต่อให้มีคนมากมายต่อต้าน 또 씨를 뿌리면 แต่ถ้าเราโปรยเมล็ดต่อไป 기쁨으로 열매를 거둘 때가 온다는 겁니다. ก็จะมีตอนที่เราสามารถได้รับผลนั้นด้วยใจที่ยินดีค 저도 รับ 복음을 전하다가 보면 ตอนที่ผมเผยแพร่ข่าวประเสริฐ 이런저런 문제가 많이 있습니다. มีปัญหาเรื่องนู้นเรื่องนี้มากมาย 그러나 실망하지 않고 แต่ว่าไม่ได้ผิดไม่ได้สิ้นหวัง 또 복음을 전하면 และเผยแพร่ข่าวประเสริฐอีก 사람들 하나님 보내줍니다. พระเจ้าก็จะส่งคนมาให้ครับ 오늘 포원형제가 간증했죠. วันนี้บัตเตอร์ฝุ่นก็ได้ให้คำพยานแล้วใช่ไหมครับ 아니 이 앞에 사는 사람이 คนที่อาศัยอยู่ข้างหน้า 반카피까지 왔잖아요. ก็มาถึงบางกะปิเลยครับ 아니, 우리가 여기서 복음 안 전하니까 พอเราไม่เผยแพร่ที่นี่ 반카피까지 가요. เขาเลยต้องไปถึงบางกะปิเลยครับ 그래 그분이 오늘 여기 왔어요. แล้ววันนี้ท่านนี้ก็มาที่นี่ครับ 하도 우리가 게으르게 복음 안 เพราะ 전하니까 ว่าเราขี้เกียจเราก็ไม่เผยแพร่ 하나님이 이런 걸 왜 보여주겠습니까? ทำไมพระเจ้าถึงให้เห็นสิ่งเหล่านี้ครับ 우리가 너무 지금까지 게을렀는데 พวกเราได้ขี้เกียจมามากแล้วครับ 이 마음 떨쳐버리고 เราต้องเอาใจนี้ออกไป 기쁨으로 복음을 전하면 แล้วถ้าเผยแพร่ข่าวประเสริฐด้วยใจที่ยินดี 하나님이 많은 열매를 줄 거라고 믿습니다. พระเจ้าก็จะมอบผมเชื่อเขาว่าพระเจ้าจะมอบผลมากมายให้กับพวกเรา 오늘 여기까지만 วัน 하겠습니다. นี้ขอเท่านี้ครับ 기도 한번 드리겠습니다. อธิษฐานนะครับ 하나님 우리는 복음을 전할 때 이런저런 염려할 때가 많습니다.
พระเจ้าตอนที่เราเผยแพร่ข่าวประเสริฐก็มีความกังวลเรื่องนู้นเรื่องนี้ 또 위험한 일도 있고 มีเรื่องที่อันตราย 복음을 전하다 보면 많은 문제도 있습니다. มีปัญหามากมายครับ 그럴 때마다 우리는 아이 조용히 살자. ตอนนั้นเองพวกเราก็จะคิดว่าเราอยู่กันเงียบๆดีกว่า 사단이 그런 생각을 주는데 มารซาตานให้ความคิดนี้ครับ 그렇게 되면 우리가 타락할 수밖에 없습니다. ถ้าเป็นแบบนั้นเราได้แต่เสื่อมทราม 우리를 거기서 건져주시고 ได้โปรดช่วยกู้เราจากตรงนั้น 담대하게 복음을 전할 수 있는 마음을 주시기를 바랍니다. ได้โปรดให้จิตใจที่สามารถเผยแพร่ข่าวประเสริฐได้อย่างก 어떤 ล้าหา 때는 ญ 눈물을 흘리면서 씨를 뿌립니다. อย่างบางครั้งเองที่เราจะต้องหลั่งน้ำตาไปด้วยแล้วก็หว่านเมล็ด 그러나 기쁨으로 단을 거둘 때가 있습니다. แต่จะมีตอนที่เราสามารถเก็บผลด้วยความยินดี 하나님은 분명히 우리 속에 역사하는데 พระเจ้าทำงานในพวกเราครับ 사단이 이상한 생각을 줘서 แต่มารซาตานใส่ความคิดที่ประหลาดให้กับพวก 복음을 เรา 전하지 못하게 할 때가 있습니다. แล้วก็ทำให้เราไม่สามารถเผยแพร่ได้ 하나님 우리를 불쌍히 여겨주시기를 ได้ 바랍니다. โปรดพระองค์ช่วยเมตตาพวกเรา 우리 속에 놀라움의 복음의 역사를 일으킬 모든 것을 준비해 놓았습니다. พระองค์ได้เตรียมทุกอย่างเพื่อจะทำให้เกิดงานของข่าวประเสริฐเกิดขึ้น 우리가 준비하는 일들이 참 많습니다. มีสิ่งที่พวกเราเตรียมกันมากมาย 이런 일에 같은 마음으로 할 수 있는 형제자매들의 마음을 일으켜 주시기를 바랍니다. ได้โปรดปลุกจิตใจของบ้าเดอร์ซิสเตอร์ให้สามารถทำงานร่วมกันด้วยจิตใจเดียวกันครับ 지금 탄마사의 세계대회 장소를 얻어야 되는데 그곳에서 거절했습니다. ตอนนี้เราต้องการที่จะไปจองสถานที่ที่ธรรมศาสตร์เพื่อจะจัดงานเวิลด์แคมป์แต่ที่นั่นปฏิเสธเรา 진짜 하나님 그라시아스가 거의 50명이 오는데 วงกราเชียสเองก็มาเกือบ50 คน 장소가 좀 허름하고 나쁘다면 그들 마음에 좀 서운한 마음이 있을 것입니다. ถ้าเกิดว่าสถานที่ก็เป็นสถานที่ที่ซอมซ่อหรือว่าเก่าก็จิตใจของพวกเขาก็จะมีใจที่เสียใจ 진짜 그라시아스가 이렇게 많이 오는데 กราเชียสมาเยอะขนาดนี้ 태국의 좋은 장소를 빌려서 อยากจะเราได้จองสถานที่ที่ดี 태국 사람들이 음악을 듣고 복음을 들을 수 있도록 길을 열어주시기를 바랍니다. ได้เปิดโอกาสให้กับคนไทยที่ได้ฟังดนตรีเหล่านี้แล้วได้ฟังข่าวประเสริฐ 우리가 또 계속 폰트워스 영화도 상영하고 집회를 합니다. แล้วเราเองก็จัดงานอบรมแล้วก็ได้ฉายหนัง For Unto Us 그리고 또 크리스마스 이브 행사도 하는데 แล้วเราก็จัดงานคริสต์มาสอีฟด้วย 새로운 영혼들을 많이 보내주시고 ได้โปรดส่งจิตวิญญาณใหม่ๆมาให้กับพวกเรา 우리가 마음껏 복음을 전할 수 있도록 길을 열어주시기를 ได้ 바랍니다. โปรดเปิดทางให้พวกเราสามารถเผยแพร่ข่าวประเสริฐได้อย่างเต็มที่ 하나님 이미 많은 열매를 우리에게 준비해 놓았습니다. พระเจ้าได้เตรียมผลมากมายให้กับพวกเราแล้ว 그걸 ครับ 믿는 믿음으로 담대하게 복음을 전할 수 있도록 축복해 주시기를 바랍니다. ขอให้พระองค์ได้ให้พระพรให้เราเชื่อในความเชื่อนี้แล้วก็เผยแพร่ข่าวประเสริฐครับ 오늘 우리에게 이런 말씀을 주신 걸 감사합니다. ขอบคุณพระองค์ที่ให้พระคำกับพวกเราในวันนี้ 예수님의 이름으로 기도했습니다. อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘. อาเมน